Now we're recording. ตอนนี้สกอตกำลังจะได้เรคคอร์ดนะคะเริ่ม I บันทึก have แล้ว I that's okay, Perry. I have it on this end. Hold on, I have to turn off this screen. It's okay. I'm recording. Yeah, go ahead. ขอนั่งเลยแล้วกันนะคะ One thing about technology that's kind of nice is that I can record this whole thing in the United States, send the recording of this entire hotel meeting to Perry, and then she can put it up on our YouTube channel. ซึ่งสกอตบอกว่าประโยชน์ของเทคโนโลยีก็คือว่าเราสามารถที่จะคุยกันได้แล้วก็สามารถบันทึกนะคะแล้วก็ส่งไฟล์มาให้แพรรี่เพื่อจะเอาลงช่องของแพรรี่นั่นเอง I didn't want to record all of that, but we're going to start over. Basically, there's a few things I want to share with all of you, including the new people who are here for the first time. คือสกอตไม่ได้บันทึกไม่ได้ต้องการที่จะบันทึกทั้งหมดนะคะแต่ว่าจะบันทึกในเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็อยากจะพูดคุยแบ่งปันอะไรกับพวกเราก่อนและคนใหม่ๆด้วยนะคะที่ได้ออกเจอร์นี่กันเป็นครั้งแรก When any of you daydream, you all know what daydreaming is, right? คือเวลาที่เราฝันกลางวันเนี่ยนะคะเราก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราฝันอะไรใช่ไหมคะ It's just sitting somewhere like in an office and you're looking out the window, imagining being on a skiing trip or with your family, seeing it in your imagination, but you're at work or you're doing something that is taking your time up. เหมือนเวลาที่เรานั่งอยู่ที่ออฟฟิศนะคะแล้วเราจินตนาการเราฝันเหมือนฝันกลางวันเราเห็นภาพโน่นสร้างนี่ไปเนี่ยนะคะทั้งที่เราก็คืออยู่ที่ทำงานนั่นเอง What people on earth don't generally know is that imagination is not created in your brain. สิ่งที่คนบนโลกไม่รู้ก็คือว่าในการจินตนาการของเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากในสมองของเรา Daydreaming is not imagined in your brain. การฝันกลางวันหรือภาพต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นแมจิกนะคะ This is not taught on earth, so people are very unaware of what it is they're doing when they're imagining anything. เพราะว่าไม่มีการเคยสอนกันบนโลกในเรื่องนี้ก็คือทำให้เรานึกไม่ออกว่ามันคืออะไรการจินตนาการนั่นคืออะไรนะคะภาพที่เราเห็นทั้งหลาย What we are that is not the brain or body or not the genetics is what more advanced beings from other worlds call Atma. ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะที่ไม่ใช่ร่างกายนี้ไม่ใช่บอดี้เนี่ยนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดาวอื่นต่างดาวเนี่ยเขาเรียกว่าแอตมานะคะ And it isn't a being that looks like your body but transparent or luminous. It's not that. แล้วก็ไม่ใช่เป็นการที่เราเข้าใจว่าเป็นร่างใสๆอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วเป็นแสงๆก็ไม่ใช่แบบนั้นอีก Here's a question I would like you all to ask yourself. Why is it that planets and moons and stars or suns are round? แล้วก็อยากให้พวกเราถามตัวเองว่าทำไมดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ทั้งหลายเนี่ยถึงกลม They're round because they are made in the form of their creators. กลมเพราะว่าเราทำมาแบบลักษณะเกี่ยวกับพระผู้สร้างนั่นเองนะคะ Which means what you really are that's eternal, that is not made of atoms and molecules and DNA, is spherical, round. นั่นคือพวกตัวตนนี้ของพวกเราที่แท้จริงเนี่ยนะคะก็คือเป็นกลมๆไม่ได้สร้างจากพลังงานนิวเคลียร์นิวตรอนอิเล็กตรอนหรือโปรตอนอะไรเลยนะคะแต่เป็นพลังงานกลมๆแล้วก็อยู่เป็นนิรันดร์นั่นเอง It's round and it's made of an energy that is not nuclear or atomic in nature. เราเป็นพลังงานกลมนะคะแต่ว่าไม่ได้สร้างมาจากพลังงานนิวเคลียร์หรือพลังงานอะไรต่างๆในโลกที่เรารู้จักกันเลย It's not atoms or molecules. ไม่ได้เป็นอะตอมหรือโมเลกุลนะคะ It's not DNA. ไม่ใช่ DNA It is energy. เป็นพลังงาน But it's a living conscious energy that supports the entire multidimensional creation. แต่เป็นพลังงานเขาเรียกว่าพลังงานของจิตสำนึกนะคะที่เป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งในจักรวาล When you look through a telescope or through the Hubble telescope in space, you see this black background with all these galaxies spinning in it. ถ้าเราใช้กล้องเหมือนกับเวลาเรากล้องส่องดวงดาวอะไรประมาณนี้เรามองไปข้างนอกในความมืดว้างในจักรวาลเราจะเห็นเป็นความมืดนะคะ
But to human eyes on Earth that can only see a small frequency of light, it looks black, but it isn't. แต่สายตาคนบนโลกเราเห็นเป็นสีเห็นเป็นความมืดเป็นดำเพราะว่าด้วยเรนจ์ความถี่นะคะที่สายตามองเห็นได้เราไม่สามารถจะมองได้มากกว่านี้ก็เลยทำให้เห็นว่าเป็นสีดำ When you get out of your body and you're aware of what you are that is not the body or brain you're running, you can see that blackness as a white golden light everywhere. แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ร่างกายเรานี่มองนะแต่ว่าใช้ตัวตนของเราเนี่ยนะคะมองแทนสิ่งที่เราเห็นเป็นความมืดจริงๆแล้วก็คือเป็นแสงเป็นพลังงานสว่างไสวนะคะ That omnipresent, meaning everywhere, that omnipresent energy moves through all of the dimensions of creation, and we are capable of connecting to it. นั่นคือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกก็เรียกอะไรนะทุกมิติทุกที่เลยนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่ช่วยในการสร้างสรรค์ The being that you are is a telepathic being. การเป็นตัวตนของพวกเราเนี่ยนะคะเราเรียกว่าการสื่อสารกันทางจิตนะคะ Not psychic. Telepathy is something much more pure. การสื่อสารทางจิตไม่ใช่แบบการสื่อสารแบบการรู้อย่างที่เราเรียกว่าเป็นเหมือนกับหมอดูอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะอันนี้คือเป็นการสื่อสารที่เป็นเขาเรียกอะไรคะตรงกัน100%เนี่ย Every night when you put your body to sleep, you leave that body and go somewhere. ทุกคืนเวลาที่เราหลับนะคะเราทิ้งร่างกายของเราแล้วก็เราไปที่อื่น If you're not taught from childhood when you're first developing the brain for this lifetime any of this, you're not going to understand or know it as an adult. ถ้าเกิดตั้งแต่ตอนที่เด็กตอนเราเป็นเด็กเนี่ยไม่มีใครเคยสอนเรานะคะในสมองเราไม่เคยรับรู้เรื่องเหล่านี้ดังนั้นเวลาที่เรามีประสบการณ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราจะไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่ามันคืออะไร So what I'm sharing with all of you is that very advanced beings, many of them human, that are not from this world, understand this growing up because they're taught it from birth. เป็นต่างดาวต่างมิติเนี่ยนะคะเขาจะเข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ดีเพราะว่าเขาเองเขาได้รับกับเขาได้ถูกสอนได้เรียนเรื่องราวต่างๆนี้ตั้งแต่ตอนเขาเกิดมาเลย So sometimes when you wake up in the morning, you remember a vivid dream and you go, wow. อย่างเวลาที่เราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยนะคะเราจำได้เหมือนฝันเนี่ยโอ้เหมือนจริงเลยอะไรเงี้ยเราตื่นขึ้นมาคือโอ้นั่นฝันอะไรไปนี่นะคะ And then you tell yourself that was a dream and you forget about it. แล้วเราก็จะบอกตัวเราเองว่าอ้าวเมื่อกี้ฝันไปแล้วเราก็ลืมไปนะคะ It's the way most people are misdirected to think on this planet. อันนั้นคือเป็นสิ่งที่คนบนโลกเนี่ยเขายังไม่ได้รับการสอนก็เลยเข้าใจผิดอะไรไปอย่างนั้น I don't blame leaders or religious leaders or government leaders for the fact that they are, in a sense, brainwashing people because it was done to them too. ก็บอกว่าสกอตไม่ได้อยากโทษผู้นำหรือว่าเกี่ยวกับศาสนาอะไรต่างๆนะคะเพราะพวกเขาเองก็คือเติบโตมาอย่างพวกเราไม่ได้รับการสอนเหมือนกัน We have the opportunity to become free, awakened, and aware beings. พวกเราได้โอกาสที่ทำให้เราเป็นอิสระนะคะแล้วก็เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง And that means the awakened spherical nature, or what people call soul, what it really is and how to move it around. นั่นก็คือเราจะได้รู้จักตัวตนของเราจริงๆที่คนบนโลกเรียกว่าจิตวิญญาณเนี่ยนะคะซึ่งเป็นตัวตนของเราคือเป็นแอตมากลมๆนั่นเอง If you look in a mirror and you look at your body and you say, I'm a body, I'm this body, it kind of binds you to this planet. ถ้าเกิดว่าเรามองกระจกแล้วเราเห็นร่างกายเราในกระจกแล้วก็บอกว่านั่นน่ะคือตัวเราใช่ไหมคะเราก็จะถูกยึดติดกับตัวตนนี้ของเราอีก So it's a misdirection of the use of the imagination to be grounded to earth. เป็นการใช้จินตนาการที่ผิดเป็นการที่ดึงพวกเราให้อยู่กับโลกเนี่ย It's quite a miracle for a being living a life on earth to recover and remember who they really are. มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะสำหรับคนบนโลกเนี่ยที่จะจดจำตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน We are not one of these. เราไม่ใช่ร่างกายนี้ We run them like experts. แต่ว่าเรารันร่างกายนี้อย่างเชี่ยวชาญ Which is quite a complex undertaking. จริงๆแล้วมันเขาเรียกอะไรมันมีหลายอย่างระบบหลายอย่างที่ทำให้เราสามารถจะรันร่างกายนี้นะมันไม่ประมาณนี้นะคะ
Without knowing it, most people run a body through an entire lifetime till it grows old and stops, without knowing they were never that body. เราหลายคนเนี่ยเรารันร่างกายเนี่ยจนเราแก่จนเราตายไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าอันนั้นน่ะไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ร่างกายเรา What's often very enjoyable for me is to realize that when I first share information like this with people, it isn't the first time they've ever heard it. สำหรับสกอตเองเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นรู้สึกดีนะคะถ้าเกิดว่ามาพูดเรื่องนี้ให้ฟังก็คือจะคิดว่านี่เป็นพวกเขาเคยรู้เรื่องราวเหล่านี้กันหรือเปล่า It's perhaps the first time they've ever heard it put like this in this lifetime. สำหรับบางคนแล้วเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินกันด้วยซ้ำไป Which means if you once knew what I'm sharing with you now with certainty, you can recover knowing it. นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าพวกเราได้รู้เนี่ยนะคะเราก็จะเริ่มที่จะจดจำตัวเราเองได้ In that energy out in space that looks black in telescopes, pictures from the Hubble, and we know it isn't. Most scientists that are very advanced on Earth, quantum physicists, astrophysicists, know that it's not a void. พลังงานที่เราเห็นในความว่างพลังงานมืดที่เราเห็นตามถ้าเกิดกล้องส่องดวงดาวทั้งหลายเนี่ยนะคะจริงๆแล้วความว่างตรงนั้นมันไม่ได้ว่างนะคะเป็นไปด้วยพลังงานที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานซึ่งนักฟิสิกส์บนโลกนี้เขาก็รู้ It is actually a conscious, living, omnipresent energy field. เป็นพลังงานจิตสำนึกของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกที่ And we, as the spherical shaped beings we really are, live and move and have our being in that energy. แล้วพวกเราที่เป็นพลังงานกลมๆของเราเนี่ยนะคะเราก็อยู่ในพลังงานแล้วก็เคลื่อนที่เราก็สร้างสรรค์ภายในพลังงานของที่อยู่ในทุกที่นี้ด้วยเช่นกัน It's a telepathic medium. เป็นสื่อกลางในการสื่อสารกันทางจิตนะคะ It means when we're awake, we can connect into that huge energy field and commune with it. แล้วก็พอพวกเราตื่นขึ้นเนี่ยนะคะพวกเราตื่นรู้เราสามารถจะเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวในนี้ได้ People on Earth don't remember. For the most part, most people do not know why they exist, why they're here, where they came from before this life, or where they're going. คนบนโลกเราจำไม่ได้เลยว่าพวกเรามีชีวิตอยู่กันทำไมพวกเรามาที่นี่ได้ยังไงแล้วก็พวกเราจะไปไหนกันต่อจำอะไรกันไม่ได้เลย Every single individual has a real destiny in eternity. ทุกคนก็คือเขาเรียกมีเส้นทางชีวิตของตนเองนะคะพูดถึงในระดับไม่ใช่เฉพาะโลกเรานะระดับตัวตนเลยนะคะ There is one real answer to why we exist as beings. มีคำตอบเดียวนะคะสำหรับคำถามที่ว่าทำไมพวกเราถึงดำรงอยู่ It isn't what people on Earth think it is. มันไม่ใช่อย่างที่คนบนโลกเข้าใจ The real answer to this is we exist to become fully aware co-creators with the source behind all life. คำตอบที่แท้จริงสำหรับคำถามนี้นะคะก็คือการดำรงอยู่ของพวกเราก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์อย่างแท้จริงกับพระผู้สร้างนั่นเอง It takes quite a change in consciousness to become fully aware of this fact. มันเป็นการเปลี่ยนจิตสำนึกค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะคะเพื่อจะให้เข้าใจในเรื่องของจิตสำนึกแบบนี้การเปลี่ยนแปลงนี้ In certain esoteric groups, Buddhism and many others, the people that are most advanced seem to think that there is this big void way up in another dimension and there's nothing beyond it. มีหลายกลุ่มนะคะกลุ่มศาสนากลุ่มดวงดาวกลุ่มอะไรก็แล้วแต่จะเข้าใจกันแต่เพียงว่าในความว่างเปล่าตรงนั้นขึ้นไปหยุดตรงนั้นที่เข้าใจว่าเป็นนิพพานมันจะมีอยู่แค่นั้น The truth is there are many higher realities above that void. แต่ความจริงแล้วมันจะมีอีกความจริงหลายความจริงนะคะอีกสูงขึ้นไปอีกหลายระดับเลย If you can't imagine what they look like, you can never go there. ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะใช้จินตนาการแบบไหนเนี่ยนะคะเราก็จะไปที่นั่นไม่ได้เพราะเราจำไม่ได้มันเป็นแบบไหนยังไงบ้าง The first thing I want to share with all of you, and it bears repeating even for people that know this already, สกอตอยากจะแชร์กับเราอีกครั้งนึงนะคะสำหรับบางคนอาจจะรู้แล้วแต่สกอตต้องจะขอพูดซ้ำนะคะ
is that the imagination is not something made up in the brain like a fantasy. การจินตนาการเนี่ยนะคะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในสมองของเราที่เป็นเหมือนกับเป็นแฟนตาซีไม่ใช่นะคะ Psychologists and psychiatrists and doctors on earth don't know any more about the truth of who they are than you do. ไม่ว่าจะเป็นหมอนักจิตวิทยาหรือใครก็แล้วแต่นะคะนักวิทยาศาสตร์ไม่มีใครจดจำตัวเองได้เลยว่าตัวเองเป็นใคร How can they teach anybody to leave their body at will while their body's alive if they don't know how to do it themselves? คือพวกเขาจะสอนใครได้หรือจะสอนพวกเราได้ยังไงในเมื่อพวกเขาเองเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าจะออกจากร่างกายนี้ไปยังไง So many people are taught theory in universities to become psychiatrists, psychologists, and doctors, and they are taught from people who know only what they know. ในมหาลัยนะคะเราก็คือไม่มีใครสอนตรงนี้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคือเราเรียนกันมาจะเป็นนักจิตวิทยานักเป็นแพทย์เป็นอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าไม่มีใครรู้เรื่องเหล่านี้เลยเพราะมันไม่มีการฝึกการเรียนการสอน It means that they're not going to be able to tell you how to leave your body or what you are that is not and has never been a physical body. ซึ่งนั่นก็หมายความว่าก็คือไม่มีใครที่สามารถจะมาบอกเราได้หรือสอนเราได้ว่าการที่จะออกจากร่างได้ยังไงเราจะไปเป็นตัวตนตัวเองได้ยังไงนะคะแล้วก็เราเป็นใครมาจากไหนต่างคนต่างไม่รู้กัน A brain of a human being and the nervous system and the human DNA does not run itself. สมองของคนนะคะแล้วก็ DNA กล้ามเนื้ออะไรต่างๆในสมองเนี่ยนะคะไม่ได้ทำงานด้วยตัวมันเอง When a baby is born and it takes its first breath, เมื่อเด็กทารกเกิดมานะคะในลมหายใจแรก the being, you, connects an energy link to that brain through the pineal gland in the center of the brain. ลมหายใจแรกของเด็กเนี่ยนะคะที่เกิดบนโลกนั่นคือหมายความว่าแอดมาตัวตนที่แท้จริงที่เป็นคนโครงสร้างมีการเชื่อมต่อมายังสมองของเด็กคนนี้เพื่อให้เริ่มทำงาน In other words, a body doesn't have energy to run itself. นั่นหมายความว่าร่างกายของเราเองไม่ได้มีพลังงานที่จะสามารถทำกิจกรรมอะไรเองได้ A living energy being, not physical, has to turn on and run that body when it's first born, or it would sit there and do nothing and pass away. นั่นก็คือหมายความว่าพลังงานที่เป็นตัวตนของแต่ละคนพูดถึงแอดมานะคะจะต้องมีการรันบอดี้นั้นเพื่อให้ทำงานได้ไม่อย่างนั้นแล้วบอดี้นั้นก็คือจะไม่ขยับอยู่นอนอยู่เฉยๆนิ่งๆนั่นเอง It's also true that many beings on earth today were made to forget this before this lifetime. แต่ก็เป็นความจริงด้วยเช่นกันนะคะว่าคนบนโลกเนี่ยถูกทำให้ลืมเรื่องราวเหล่านี้ก่อนที่จะมาบนโลกนี้นะคะหลายชีวิตมาแล้ว So we can't blame anybody for not knowing why they're here or where they came from. ฉะนั้นแล้วเราจะโทษใครกันไม่ได้เลยว่าทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่นะคะแล้วมาจากไหน What we can do, though, is help people to remember what they were made to forget. แต่ที่เราทำได้ก็คือว่าเราช่วยให้พวกเขาจดจำได้ว่าพวกเขาลืมอะไรกันไปบ้าง It's extremely complicated for a being, an atma, a soul like you, to run and make a body work. จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนนะคะสำหรับการที่ทำให้วันบอดี้นี้ให้สามารถทำงานได้ This means you all have a certain degree of mastery over material things, or you wouldn't even know how to run a human body. เพราะว่าระบบในการรันบอดี้มันซับซ้อนแต่พวกเราก็สามารถรันมันได้ฉะนั้นพวกเราก็คือมีความสามารถก็เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญขนาดนี้นะคะไม่รู้ตัว So when you put the body down for the night, you're going to go to sleep. The body goes into what is called a trance state. ตอนกลางคืนที่เราจะนอนหลับนั่นคือเราทำให้ร่างกายของเราเราอยู่ในภาวะที่เป็นทรานส์นะคะก็คือกำลังจะหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นภาวะอย่างนั้นนะคะ As you drift deeper into sleep, the body begins to work on automatic as you leave it. พอเราเริ่มหลับลึกขึ้นเนี่ยนะคะร่างกายก็คือจะรันมันเองเหมือนเป็นระบบในคอมพิวเตอร์ค่ะรันเองโดยอัตโนมัติแล้วนั่นคือพวกเราก็จะเริ่มออกไปมีประสบการณ์ And everybody on earth knows how to do that. แล้วก็พวกเราทุกคนบนโลกรู้ด้วยว่าทำยังไง But they're not taught growing up here anything about who they are
or how to move that around the universe while they have a body alive here. แต่ไม่มีใครเคยสอนพวกเราว่าเราทำแบบนั้นได้ยังไงแล้วเราออกเดินทางไปท่องเที่ยวในจักรวาลต่างๆนี้ได้ยังไง In the end, when the body malfunctions and stops working, you have to leave it consciously anyway. แต่เมื่อไหร่ที่ร่างกายนี้หยุดทำงานนะคะด้วยเรื่องของกลไกในร่างกายหยุดทำงานเราก็ต้องทิ้งร่างกายนี้ไปอยู่ดี You can look at the human body with the brain and nervous system completely normal, like a car. ให้สกอตเปรียบเทียบให้ฟังว่าเราดูร่างกายของเราเนี่ยนะคะให้เหมือนกับว่าเรามองรถนะคะเหมือนรถคันหนึ่ง When you get into your car, there's an engine, there's a gas tank, it's got a battery, it's got a charge, but it sits there and does nothing until you turn the key and drive it somewhere. มันเหมือนกับรถนะคะก็คือเรามีตัวรถตัวถังมีแบตเตอรี่มีถังน้ำมันมีทุกอย่างพร้อมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่กุญแจไม่เสียบกุญแจเข้าไปแล้วก็สตาร์ทรถเนี่ยนะคะรถมันก็จะวิ่งไม่ได้ You don't go to the grocery store to get food until you first imagine going to the grocery store to get food. เราจะไปซื้อของตามห้างตามอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่เริ่มไขกุญแจปิดกุญแจเพื่อจะขับรถไป And then you follow, the body follows the imagination. ทีนี้ร่างกายของเราเองเนี่ยนะคะก็คือจะมีการขับเคลื่อนตามจินตนาการ Let's say you have a favorite store you like to go to. สมมติว่าเรามีร้านที่เราชอบเราอยากจะไป You're going to picture that store while you're at home before you even decide to get up, move your body down to a car and go to the store on a bus and get those the groceries. ก่อนที่เราจะไปร้านที่เราชอบเนี่ยเราจะคิดก่อนมันถึงว่าเราจะเดี๋ยวเราจะไปร้านนี้นะพอเราคิดเสร็จแล้วเนี่ยนั่นก็คือว่าเราจะเริ่มขยับเราถึงจะทำตามต่อถูกไหมคะว่าเราต้องขึ้นรถไปนะขับรถเพื่อจะไปร้านที่เราต้องการจะไปซื้อของ In other words, the body goes, the personality, what you grew up with, goes wherever the real you imagines it should go. นั่นก็คือหมายความว่าร่างกายของเราที่เป็นบอดี้เป็นกายเนื้อเนี่ยนะคะจะไปตามจินตนาการที่ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยเป็นคนสั่งว่าเราจะไปที่ร้านนั้น So to some degree, you're masters over physical matter, at least enough to run a complex system like a human DNA body. แต่อย่างน้อยแล้วพวกเราก็เก่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเราสามารถที่จะรันให้ร่างกายนี้ซึ่งเป็นระบบที่ซับซ้อนทำงานได้ But you are not now, nor have you ever been, a physical body. แต่ว่ายังไงพวกเราก็ต้องรู้นะคะว่าเราไม่ใช่เป็นร่างกายเนื้อนี้ Being conscious of this is the next step to recovering who you are and what you were made to forget. การรู้ตัวตนของตัวเองเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นอีกก้าวหนึ่งนะคะให้ได้จดจำว่าเราเป็นใครในสิ่งที่เราลืมมาแล้ว There's no point in blaming anyone on earth for this problem of making you forget because that took place long before you were born here. ไม่ต้องไปโทษใครเลยนะคะว่าไม่ต้องโทษใครบนโลกนี้เลยว่าทำไมถึงจำอะไรกันไม่ได้เพราะว่าการลืมเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วก่อนจะมาในโลกนี้นะคะ There is a far more ancient history of planet Earth and our solar system than anybody on Earth knows. มันมีประวัติศาสตร์ของโลกเราในกาแล็กติกเนี่ยนะคะซึ่งคนบนโลกเองก็ยังไม่รู้กันเลย Human beings in this form, this developed, have been being brought here in different races from different world systems for 65 million years since the dinosaurs were made extinct. คนบนโลกเรานะคะที่มีร่างกายนี้ก็คือว่าเราถูกนำบอดี้ลักษณะฟอร์มแบบนี้มายังบนโลกนี้เมื่อตั้งแต่65ล้านปีก่อนตอนที่ไดโนเสาร์ถูกทำลายสูญพันธุ์ไป And even if teachers on Earth aren't yet awake enough to teach any of this, แต่ครูบนโลกนี้นะคะก็ไม่มีใครตื่นพอที่จะมาสอนพวกเราเรื่องนี้ได้ you're in this auditorium in this hotel now for a reason. พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะในที่นี้นะที่อยู่ในโรงแรมนี้ไม่ว่าจะเป็นผลอะไรก็ตาม It means you're capable of going further than the rest of your fellow mankind and womankind at this time. นั่นหมายความว่าพวกเราที่นี้นะคะที่อยู่ในห้องประชุมนี้เราสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปคือจดจำตัวเองได้มากกว่าคนบนโลกที่เขายังไม่รู้อะไรเลย Even if someone taught you this in a classroom, in a university, or a guru, or anything like this, unless they could help you have the actual experience of knowing the information, it would do you a little good.
แม้ว่าถึงแม้ว่าในการมหาลัยจะมีสอนเรื่องทำนองนี้นะคะแต่ว่าการสอนที่ดีที่สุดก็คือต้องสอนให้เราได้มีประสบการณ์ตรงจริงๆนะคะถึงจะดีกับเรา So, information of a hidden truth revealing nature is only as good as you also having the experience to understand it for yourself by your own experience. ข้อมูลในการตื่นรู้ต่างๆมันจะดีก็ต่อเมื่อพวกเราได้มีประสบการณ์ตรงนะคะได้รู้ด้วยตัวเอง I think this makes sense to everybody when they first hear it this way. ก็ถามว่ามีเซนส์ไหมคะถ้าเราได้ฟังเรื่องแบบนี้แล้ว Because ตอบได้ somewhere นะ because somewhere deep in their being they know they once knew it well. ในเขาเรียกลึกๆของพวกเราจริงๆที่เป็นตัวตนของพวกเราเนี่ยพวกเรารู้เรื่องเหล่านี้ดีมากแล้วค่ะ That energy that you see out in space, that huge black energy that whole galaxies float in, that's so much bigger than anything that floats in it, is a living conscious energy. On Earth, scientists call it 0 point or toroidal energy, the energy of the universe. ในความว่างว้างของจักรวาลที่เราเห็นเป็นความดำมืดนะคะตรงนั้นคือเป็นพลังงานที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานของจิตสำนึกของพระผู้สร้างนั่นเองซึ่งนักฟิสิกส์ของโลกเราให้ชื่อนี้ว่าเป็นพลังงานเขาเรียกว่าเป็น zero point energy นะคะ It literally is the life force that supports all you see out there. เป็นพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ที่พวกเราเห็นทั้งหมด We as individual beings that know how to run bodies are capable of moving through that type of energy far beyond any speed of light. พวกเราด้วยการที่เป็นตัวตนที่แท้จริงเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเดินทางไปที่ไหนมาไหนก็ได้นะคะเร็วกว่าแสงและเสียงนะคะ In fact, there is no limit to the speed of light as people have been misdirected to believe on this planet. จริงๆแล้วเร็วกว่าเขาเรียกอะไรพลังงานแสงนะที่คนเข้าใจว่าพลังงานแสงเดินทางได้อย่างรวดเร็วมาก 286,000 miles per second is what they think the speed of light is. เขาบอกว่าความเร็วแสงที่260,000อะไรนะปีแสงอะไรเงี้ยเป็นความเร็วที่คนบนโลกคำนวณได้ว่าเป็นความเร็วของแสงนะคะจริงแล้วก็คือมันมากกว่านั้นนะที่จะออกเดินทางได้ It's a self-limiting, incorrect belief system. อันนั้นคือเป็นการกำหนดความเชื่อของของพวกเราเองนะคะที่กำหนดไว้เพียงแค่นั้น Because the speed of light, as it's known that physical human eyes can detect, they can only determine what they think its speed is using physical eyes, but these physical eyes can't even see into infrared, ultraviolet, X-rays, or anything higher. เพราะว่าความเร็วแสงที่คนบนโลกให้คำจำกัดความเอาไว้เราใช้คำจำกัดความจากการที่ตาของเรามองเห็นแต่มันมีพลังงานที่ตาของเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ซึ่งมันเร็วกว่านั้นอีกมากเลย But you, as individual beings, awake, can see into the multiverse and see it as it really is. แต่ว่าพวกเราด้วยมองด้วยสายตาด้วยดวงตาของคนที่ตื่นรู้เราจะเห็นความจริงที่ได้มากกว่านั้นนะคะเราจะเห็นความจริงที่อยู่ในจักรวาล Fellow beings from other worlds far more advanced get around the galaxies and stars vastly beyond the speed of light because they know how to work with that energy of the universe. อย่างต่างดาวต่างมิติเนี่ยนะคะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีแล้วก็สามารถจะเดินทางท่องเที่ยวไปที่ไหนก็ได้เพราะเขารู้เรื่องนี้อยู่เรื่องการทำงานเรื่องของพลังงานต่าง The CERN Super Collider, the Large Hadron Collider in CERN, Switzerland, เป็นพลังที่รู้จักเซิร์นพวกอะไรใช่ไหมคะพลังงานที่เขาสร้างขึ้นมาอยู่ที่เซิร์นที่สวิตเซอร์แลนด์ is a great centrifugal series of magnetic forces that propel particles near the speed of light and they crash them into each other. ที่เขาสร้างกันเป็นกลมๆเคยได้รู้จักใช่ไหมคะเป็นกลมๆและเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กที่ขนาดใหญ่มากเขาบอกว่าพยายามสร้างเรียนแบบเหมือนพลังงานแสงให้มันมีการชนกันเกิดขึ้นให้เกิดการระเบิดที่เราเรียกว่าเป็นคล้ายๆบิ๊กแบงอะไรพวกนี้ Now, this is how they determine there's an energy behind all known nuclear matter that does not behave in the normal laws of physics. จากการที่เขาทดลองตรงนี้ทำให้เขาได้รู้ว่าพลังงานตรงนี้มันเหนือกว่าพลังงานนิวเคลียร์ฟิสิกส์นะคะที่เขาได้รู้จักกันที่เขาเคยรู้กันมา
It is a type of energy that is real energy, but it is not nuclear or atomic in nature. ทำให้เขาได้รู้จักพลังงานที่เป็นพลังงานที่แท้จริงที่เหนือกว่าพลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานของการดำรงอยู่ของนั้นเองที่มีพลังงานเยอะมาก If beings want to learn how to produce anti-gravitic craft that can travel between the stars and even galaxies, even between parallel dimensions, they have to know how to work with energy that is not nuclear. ๆถ้าหากว่าต้องการที่จะสร้างยานอวกาศยานบินอะไรพวกนี้นะคะจะต้องรู้จักพลังงานเหล่านี้นะคะเพื่อสามารถที่จะสร้างยานที่จะบินข้ามจักรวาลข้ามไดเมนชันอะไรต่างๆได้ข้ามโลกคู่ขนานอะไรได้ This is also true for each one of us as an individual atma or individual being. และนี่ก็คือเป็นความจริงที่เราของสำหรับเราทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอดมาเป็นตัวตนที่แท้จริงตรงนี้คือความจริงที่พวกเรารู้ควรรู้ The energy that's out there in space, some people pray to it, they call it Holy Spirit, but they don't understand what it is or what they're doing with it. They're not taught how to work with it properly on Earth. พลังงานที่อยู่ในจักรวาลในความเวิร์กว้างนะคะจริงๆแล้วคือเป็นพลังงานที่คนบนโลกหรือพวกเราก็เรียกอะไรนะขออธิษฐานนั่นเองนะคะโดยไม่เข้าใจว่าพลังงานนั้นคืออะไร It is a telepathic medium. มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสื่อในการสื่อสารกันทางจิตนะคะ That means when we're awake and know we're awake and aware, we can communicate into that non-nuclear energy and move around the multiverse without the limits of gravity, space and time, or the speed of light. หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารู้จักพลังงานพวกนี้ดีเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะเดินทางไปในมัลติยูนิเวิร์สก็คือไปในจักรวาลไหนจักรวาลไหนได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ยานบินหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้ It is in this way that beings on other worlds many hundreds of millions of years ago, even billions of years ago, learned how to travel to the stars. เป็นวิธีการที่อย่างดวงดาวบีอิงต่างๆนะคะพวกเขารู้จักพลังงานต่างๆเหล่านี้ก็คือเขาสามารถจะสร้างหรือเอาเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยสามารถจะเดินทางได้ไปทุกที่ในจักรวาลเนี่ยนะคะก็เรียกอะไรนะบีอิงต่างๆที่มีเป็นพันล้านปีร้อยล้านปีที่เขาเกิดกำเนิดมาก่อนเนี่ยนะคะเขาเดินทางพวกนี้ได้เป็นเรื่องปกติมาก If we want to learn higher science, if we want to learn how to make devices that can do this, we have to learn how to work with an energy that is not molecular. ถ้าเราอยากจะสร้างพวกเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะนั่นหมายความว่าเราจะต้องเรียนที่จะรู้จักพลังงานเหล่านี้ก่อนเพื่อที่จะรู้ว่าเรามันจะสอดรับกับเทคโนโลยีนั้นได้ยังไงนะคะ Beings that do this discovered how to build devices in physical realities like planets that could traverse the stars, and the speed of light was not a limitation. อย่างบีอิงที่เขาสามารถที่จะรู้เรื่องกลไกพวกต่างๆเหล่านี้นะคะเราพูดถึงระดับของจักรวาลแล้วนะเขาสามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้ทันทีเลยนะคะได้รวดเร็วมากเปลี่ยนแปลงต่างๆได้เร็ว Beings that know this have technology and craft that can detect this energy, read it, communicate with it, and they can build their devices to function to channel it without using energy or polluting anything. อย่างบีอิงที่เขาวิวัฒน์มากๆเนี่ยเขาจะรู้วิธีการสร้าง device หรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะคะโดยใช้พลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยเป็นมาช่วยในการสร้าง device อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งในการสร้างยานต่างๆเหล่านี้เขาไม่จำเป็นจะต้องไม่ทำให้เกิดผลเสียหรือของเสียอย่างบ้านเราไม่เกิดทำให้อากาศเสียอะไรเป็นพิษนั่นเองนะคะเป็นพลังงานสะอาดเขาทำอย่างนั้นได้ We are beings who are capable of exploring the multidimensional nature of the universe, even while we're running a body on planet Earth. พวกเราเป็น being ที่สามารถจะไปในจักรวาลจะไปคู่ขนานที่ไหนก็ได้ในขณะเดียวกันที่เรายังรันบอดี้นี้อยู่เราก็สามารถจะทำแบบนั้นได้เหมือนกัน There is something called an artificial creation. On Earth, they call it a subconscious mind. มันมีสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างที่เราเรียกกันว่า subconscious mind นะคะที่เราได้พูดถึง It was originally developed by tyrants long ago in galactic history. เป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาจากไทแรนต์นะคะนานมากๆแล้ว
to subjugate and control masses of people. ด้วยใช้ในการควบคุมอะไรเกี่ยวกับประชากรจำนวนเยอะ The vast majority of beings that live on other worlds in our Milky Way galaxy are kind and very evolved. ในกาแล็กซีของเรานะคะส่วนอื่นที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นบีอิงที่เป็นฝ่ายดีพูดง่ายๆนะคะแล้วที่เขาวิวัฒน์ไปมากแล้ว There are a few tyrant spacefaring races out there that have been carefully policed, protecting this planet from being taken over for a very long time. ซึ่งบีอิงต่างๆฝ่ายดีที่ได้พูดอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะคะเป็นคนที่ดูแลจักรวาลนะคะคือต้องการไม่ให้ไทยแลนด์เข้ามาทำอะไรได้อีกนะคะ 35 countries after World War II agreed to classify at the highest level anything to do with extraterrestrial life. 35 ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะก็คือเห็นพ้องต้องกันก็คือว่าเราจะไม่เปิดเผยในเรื่องของต่างดาวต่างอะไรนะคะ They did this to give people a sense of security, to have babies, to be baby boomers, to rebuild a damaged world after World War II. ที่เขาทำแบบนี้เนี่ยนะคะเหมือนกับเขาบอกว่าเขาเป็นการปกป้องเพื่อปิดอะไรกับพวกเราเนี่ยนะคะคือเข้าใจว่าทำเพื่อพวกเราแล้วก็เพราะเขากลัวหมายถึงว่ากลัวต่างดาวจะมายึดอะไรเงี้ยก็เลยให้แบบให้มีลูกกันเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะได้มีการสร้างเผ่าพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ One of the things that Russia and the United States found in defeating Germany was some of their technology they captured and what they were in touch with. It wasn't nice people from other worlds. And they determined that they needed to classify that because not all the beings in space were people you would want to have over for dinner. Let's put it that way. คือในเยอรมันกับอเมริกานะคะเขาได้มีการเขาเรียกว่าคอนแทคกับต่างดาวที่ฝ่ายไม่ดีอะไรประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็เขาปกปิดเรื่องนี้เอาไว้เพราะจริงๆแล้วต่างดาวฝ่ายไม่ดีเนี่ยเขาสามารถจะเอาพวกเราไปทำอาหารค่ำได้เลยนะคะเอาไปกิน The leaders of this planet at that time had to come up with an agreement to keep that out of the awareness of the mass of people on this planet so they could feel safe to rebuild a damaged world. คือในผู้นำในสมัยนั้นเนี่ยนะคะก็เลยต้องการที่จะปกปิดความลับตรงนี้เพื่อทำให้คนเข้าใจว่าพวกเราปลอดภัยพวกเราอยู่กันดีโอเคอยู่นะคะ They couldn't very well come out after World War II and tell people that we're being visited from races of beings, many human, that are far more advanced than us, because they could not give people an assurance that they are good or bad at that time. จริงแล้วถ้าเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่2ถ้าเกิดผู้นำอะไรอย่างเงี้ยเขาออกมาบอกพวกเราก็ได้นะว่ามีต่างดาวต่างมิติเนี่ยเข้ามานะคะแต่พวกเขาเองเนี่ยณเวลานั้นผู้นำเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่านี่ฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีเหมือนกันก็เลยปิดไปก่อนนะคะ It's a habit they got into. It's a bad habit, and it should have been given up a long time ago. This is why what people call disclosure is begun. It's beginning. คือด้วยความที่เราปิดกันมาต่อเนื่องแบบนี้นะคะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะฉะนั้นแล้วไอ้สิ่งต่างๆที่มันถูกปิดมันก็ต้องมีการจะเริ่มเปิดเผยตรงนี้มันก็คือจะเริ่มมีการเปิดเผยขึ้นมาแล้ว Disclosure of the existence of extraterrestrial beings and life is becoming, well, they're starting to disclose it because they are being compelled to from more advanced beings who are not on this earth. การที่จะต้องมีการ disclosure หรือเปิดเผยถึงการดำเนินงานของต่างดาวต่างมิติแล้วจริงๆแล้วพวกผู้นำเนี่ยถูกบังคับว่าจะต้องให้มีการเปิดเผยนะคะ Currently, the leaders of this planet, governments in any country, and any religious leaders base most of their decision on subconsciously influenced fear. ในปัจจุบันเองผู้นำของโลกเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจกระทำการอะไรไปก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความกลัว Fear is a negative type of an emotion. Fear เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นลบ And even when they think they're spending trillions to do one thing, it backfires because they made the decision based on fear. เพราะว่าการทำอะไรที่ไปด้วยความกลัวตัดสินใจทำอะไรด้วยเป็นความกลัวยังไงผลมันก็ต้องกลับมาที่ตัวเองอยู่ดี Which means the results will never be what they expect. And when things backfire,
they spend more money to try to fix that. ทีนี้ในเมื่อเหมือนกับพยายามปกปิดอะไรเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วผลออกมาเนี่ยมันก็เป็นลบกลับมาที่พอมันผลไม่ได้เป็นอย่างหวังก็ต้องทุ่มเงินลงไปอีกเพื่อในการที่จะปกปิดอะไรต่อไปอีกนะคะมันก็วนกันไปแบบนี้นะ It's for this reason that people on earth as they are now are no longer aware enough and awake enough about what they are to save this world from being destroyed. นี่ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะว่าทำไมคนบนโลกของเราเนี่ยถึงไม่รู้อะไรเลยนะคะถึงจำไม่ได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ You don't need a nuclear war to end life on this planet. แล้วก็มันก็คือจะนำไปสู่เรื่องของการที่เป็นสงครามนิวเคลียร์แต่ว่าพวกเราเนี่ยเราไม่ต้องการไม่จำเป็นต้องมีสงครามนิวเคลียร์นี่อยู่บนโลกนี้แล้ว The global warming and what pollutants are going on right now can do that without nuclear war. ไม่ว่าโลกร้อนภาวะต่างๆบนโลกของเราเนี่ยนะคะที่มันกำลังเกิดขึ้นเราไม่ต้องอาศัยพลังงานนิวเคลียร์เลยค่ะเราก็ทำลายโลกมันอยู่กันเองอยู่แล้ว Fortunately, it's true that we have not had a nuclear war because of the influence of beings from other worlds, or we would all be gone now. โชคดีที่พวกเราไม่ได้มีสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะคะไม่อย่างนั้นพวกเราไปกันหมดแล้ว We haven't had a nuclear war, but not because of the people in different countries weren't willing to push the button. They tried. And every time they tried that, their launch computers were shut down in the former Soviet Union and the United States from space. จริงๆแล้วเรามีการกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้วนะคะแต่เวลาทุกครั้งที่มีการกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์มันจะถูกปิดสัญญาณนะคะมาจากนอกโลกของเรา This doesn't mean they want to run governments or take over people. They do not. แต่การที่เขาปิดสัญญาณตรงนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการที่จะเข้ามาครอบครองโลกของเราหรือมาควบคุมรัฐบาลของเราเพราะเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้น But they will not tolerate us destroying ourselves in a nuclear holocaust. เพราะเขาทนไม่ได้ที่เราจะทำลายล้างกันเอง Because that would harm hundreds of billions, even trillions of forms of life in parallel dimensions and in other systems in our solar system that people on Earth do not know exist yet. นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการระเบิดดาวระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาอีกครั้งอ่ะไม่ใช่เป็นแค่พันล้านนะคะเป็นล้านสิ่งมีชีวิตที่มันจะกระทบไปหมดไม่ว่าจะเป็นคู่ขนานหรือในระบบดวงดาวอะไรต่างๆมันจะกระทบกันไปหมดเลย Planet Earth has a number of what are called natural interdimensional doorways all around the surface of this planet in geometric pattern. ในโลกของเราเนี่ยทางภูมิศาสตร์เองเนี่ยนะคะมันก็คือว่าจะมีก็เรียกว่าเป็นดอเวย์หลายๆจุดที่พื้นผิวโลกของเรานะคะ A nuclear war would cause great damage to those doorways and to life in other parallel dimensions that people on Earth, certain scientists that are highly classified, are beginning to understand really do exist. เพราะว่าด้วยความที่โลกเราเป็นดอเวย์เข้าใจคำว่าดอเวย์ไหมคะประตูมิติที่เชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆของคู่ขนานดวงดาวอื่นถ้าเกิดว่าเกิดระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่ามันจะส่งผลกระทบไปถึงดวงดาวอื่นอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายซึ่งตอนนี้อย่างนักวิทยาศาสตร์อะไรที่อยู่ในวงการต่างๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าใจเรื่องราวตรงนี้ได้ดีขึ้นนะคะ The life that's on this planet, all 7 billion people, do not have the right to destroy themselves and harm hundreds of billions of other beings elsewhere. We do not have that right. คนบนโลกนี้ 7,000 ล้านคนไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะไปทำลายอีกเป็นไงหลายหมื่นล้านแสนล้านต่างดาวต่างมิติโลกอื่นนะคะเราไม่มีสิทธิ์ทำลายล้างคนอื่นด้วยนะ Doesn't matter who's in power or what egos they have. They'll never be given that right. ไม่ว่าผู้นำของเราของคนบนโลกเราจะเป็นใครก็แล้วแต่พวกเขาจะไม่มีสิทธิ์ทำสิ่งเหล่านี้ได้เด็ดขาด Anyone willing to destroy this planet for ego or power or money is not operating from free will. คนที่มีความคิดที่จะทำลายล้างโลกของตัวเองเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่บนฟรีวิลอย่างแท้จริง They're being manipulated from subconsciously implanted negative programs. นั่นคือเกิดจากที่เราเรียกว่าเป็น subconscious นะคะโปรแกรมที่ทำงานกระตุ้นเขานั่นเอง They don't even know it was done to them. พวกเขาเองก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่ามีเทคโนโลยีนี้เป็นตัวกระตุ้นเขาอยู่ทำเขาอยู่ Anything of a negative nature
any negative emotion or imagination, is ultimately neutralized in an awakening being's consciousness. ทุกพลังงานลบนะคะความคิดลบหรือพลังงานลบอะไรต่างๆเหล่านี้จะถูกทำให้มันเป็นกลางนะคะสำหรับคนที่เริ่มเข้ามาสู่สำหรับคนที่ตื่นตัว This means as we begin to recover and awaken who we really are, we begin to have mastery over anything of a negative nature. นั่นหมายความว่าพอพวกเราเนี่ยนะคะเริ่มที่จะตื่นรู้เราก็คือจะเริ่มเป็นมาสเตอร์ของตัวเองนะคะในการที่จะควบคุมพลังงานลบสิ่งลบต่างๆเหล่านี้ได้ Planet Earth and its people are on the verge of becoming an invited member of a vast organization of world systems in our Milky Way galaxy. คนบนโลกของเราเนี่ยนะคะก็คือว่าต่อไปเนี่ยคือเราต้องมีการสมาธิหลุดเท่านั้นต้องมีการเชื่อมต่อกับโลกอื่นดาวอื่นได้นะคะเราจะได้มีการเขาเรียกอะไรเข้ามาเชิญเราไปเป็นสมาชิกเป็นเมมเบอร์อะไรได้ประมาณนั้นนะ People that are not classified, that are trained with PhDs and doctorate degrees in physics and this, you can hear on the news and you can hear on documentaries talking about they think there might be life on other planets. เราเคยได้ยินข่าวใช่ไหมคะอย่างด็อกเตอร์นักฟิสิกส์อะไรต่างๆแบบนี้ที่เขาจะพูดถึงว่าคิดว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นบนดาวอื่นโลกอื่นอะไรประมาณนี้เนาะ Classified scientists on this planet who are not allowed to talk to their fellow scientists who are not classified know extraterrestrials exist. แต่ก็คือฝ่ายที่เขาเรียกอะไรนะฝ่ายที่ไม่ได้รับกับฝ่ายที่รับคือฝ่ายที่ไม่ได้อยู่ในคลาสสิฟายเนี่ยเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ฝ่ายที่เขาเป็นฝ่ายคลาสสิฟายที่ปกปิดเป็นความลับอย่างเงี้ยผู้นำทางด้านมืดอะไรเงี้ยเขาก็รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะ Something will be of great benefit for all of you because once you hear it you will not forget it. ทีนี้สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราก็คือสิ่งที่ดีกับพวกเราก็คือเมื่อเราได้รับรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วเราจะไม่ลืมมันอีก No human being of any race represented on Earth ever originated here. ไม่ว่าใครต่างๆบนโลกนี้นะคะไม่มีใครมีต้นกำเนิดมาจากบนโลกนี้เลย No human being grew from a primordial swamp from an amoeba to a fish that got to walk upright, became a Neanderthal and a Cro-Magnon, which are extinct humanoid species, and then suddenly, presto, jiffo, here we are as we are now. It didn't happen that way. ไม่มีมนุษย์โลกคนไหนนะคะเราเกิดมาจากอะมีบาหรือสัตว์เซลล์เดียวอะไรทั้งหลายในทฤษฎีที่ทุกเราได้ยินกันมาว่าคือเกิดจากสัตว์เซลล์เดียวแล้วก็อยู่ๆก็โตขึ้นมาเป็นมนุษย์เลยเป็นคนหนึ่งร่างนะคะไม่มีนะคะไม่ใช่ That's just theory. เป็นเพียงทฤษฎี Today, in any university and by any professor on this planet that teaches the public. เป็นทฤษฎีในวันนี้เราก็ยังได้เรียนรู้เรื่องราวทฤษฎีแบบนี้กันอยู่นะคะก็ออกมาเป็นที่สาธารณะด้วย Japanese, Chinese, Asian of any kind, Semitic, Caucasian, what we call African American, and every type of race represented on this planet. It's one planet with one atmosphere, one body of oceans and one land and one gravitational field. It could not have produced all these different varieties of human beings that are represented on Earth. คือดวงดาวหนึ่งดวงเนี่ยเราก็คือจะมี consciousness ประวัติมาถึงโลกของเรานะคะจะเป็นน้ำเป็นภูเขาเป็นท้องฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้เขาไม่สามารถที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตเหมือนกับพวกเราต่างๆที่อยู่บนโลกเนี่ยได้หลากหลายสายพันธุ์ได้นะคะ There is no missing bone or link anybody will ever find here to prove that we evolved from monkeys or anything else on this planet. เราไม่มีหลักฐานตรงไหนเราหาตรงไหนไม่ได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยไม่ใช่เราเกิดมาจากกลายพันธุ์มาจากลิงอะไรพวกนั้นเราไม่มีหลักฐานตรงไหนที่สามารถทำให้มันเชื่อมต่อกันได้เลย You remember in the beginning of our discussion, I was sharing with you that many races that all of you represent, any race that's represented on Earth today, actually evolved on other worlds with different sun systems over many millions of years and were brought here to this planet under one scenario or another during the last 65 million years.
จำได้ไหมในช่วงตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นที่สกอตบอกนะคะว่าพวกเราทุกคนไม่ได้เกิดมาจากดวงดาวนี้เลยเราต่างกันเราก็ต่างมาวิวัฒน์กันมาจากดาวดวงอื่นโลกอื่นแล้วพวกเราเนี่ยก็คือมาอย่างดาวโลกดวงนี้เมื่อประมาณ65ล้านปีก่อน There's a missing history from people's awareness on this planet. เขาเรียกประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกของเราเนี่ยนะคะมันหายซึ่งคนในโลกไม่เคยรู้เลย There's a missing history of the actual most ancient Earth and planetary solar system history. มันเป็นจุดเขาเรียกอะไรคะประวัติศาสตร์ที่มันหายไปไม่รู้ว่าเรามาจากดาวไหนโลกไหนจักรวาลไหนนั่นเองนะคะเราจำมันไม่ได้ตรงนั้น In like manner, there's also a missing galactic history. แล้วก็เราไม่รู้เราจำถึงประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกกันไม่ได้นั่นเอง It means, even though you're only aware generally of this one life, struggling to recover who you are and why you're here, you've actually lived more lives in other worlds beyond this planet before you ever found yourself incarnated here with little or no memory intact. เราอาจจะสงสัยว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำไมเราจำมันไม่ได้แต่จริงๆแล้วนะคะเรายังจำไม่ได้ไกลไปกว่านั้นอีกว่าเราดาวอื่นโลกอื่นที่เราเคยมีประสบการณ์อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราจำอะไรกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว There are no accidents. ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ There is a destiny that each being has for the purpose as to why they exist. คือเราเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ชะตานะเป็นเส้นทางชีวิตที่แต่ละคนด้วยความที่เป็นตัวตนแท้จริงตัวเองต้องทำจุดประสงค์การดำรงอยู่มีเป็นของแต่ละคนอยู่แล้ว The very advanced kind races from other worlds began to take more direct interest in this planet when people here started blowing up hydrogen bombs with radioactive, destructive natures in our own atmosphere just to test them. ต่างดาวต่างมิติต่างๆเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาสนใจโลกของเราตอนที่เขารู้ว่าตอนที่เขาเห็นว่าคนบนโลกกำลังมีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ทดลองระเบิดทำลายโลกของตัวเองอยู่นะเขาก็เลยเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น They could see that the countries of this world didn't get along. There wasn't one world government. เขาก็รู้ได้ว่าเขาเรียกอะไรนะประเทศต่างๆเนี่ยไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันได้นะคะไม่ถูกกันแต่ละประเทศต่างๆนะคะ They have their own laws and higher principles in which they govern themselves that normally doesn't allow them to interfere in a world like ours. จริงๆแล้วต่างดาวต่างมิติเนี่ยเขาจะมีกฎของกาแล็กติกหรือกาแล็กซี่ว่าเราจะไม่มีการเข้ามายุ่งกันและกันในระหว่างดวงดาวนะคะ They are taking a direct interest now because of one thing. พวกเขาต้องเข้ามาด้วยเหตุผลหนึ่ง They realize that people on Earth do not have free will as they believe. เพราะว่าคนบนโลกเราไม่มีฟรีวิลกันเลยนะคะ Free will means that an individual knows what they are that is not a brain or body and knows and can make decisions without fear. คือฟรีวิลความหมายของคำว่าฟรีวิลนะคะก็คือว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนโดยที่ไม่มีความกลัวแล้วเราสามารถจะตัดสินสิ่งต่างๆได้โดยไม่มีความกลัว What we endeavor to do in these journeys, like this hotel gathering, สิ่งที่เราจะทำกันในการเดินทางในโรงแรมนี้นะคะ is to assist people to have experience about why it's important they do not imagine a negative present or negative future in their own lives. เพื่อให้ทุกคนได้รู้นะคะแล้วก็ได้เอาไปทำด้วยนะคะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องไม่จินตนาการอะไรที่มันเป็นลบนะคะ Because what you imagine comes back. เพราะว่าสิ่งที่เราจินตนาการเราส่งออกไปกลับเข้ามาที่ตัวเราเอง One of the principal laws of physics is every action creates an equal and opposite reaction. ในทุกการกระทำนะคะเราส่งพลังงานออกไปนะคะแล้วผลก็คือต้องกลับมาอย่างต้นกำเนิดเสมอนะคะ Beings who have been misdirected to imagine fear of the present and the future are imagining being grounded to this planet with no memory of who or what they were before this life.
คนที่ใช้จินตนาการอะไรที่เป็นลบเนี่ยนะคะก็คือจะทำให้เราเนี่ยถูกดึงถูกติดอยู่กับบนโลกนี้ก็คือเราไม่ได้ไปเกิดที่ไหนเพราะเราพลังงานเนี่ยมันดึงเราไว้เก็บเราไว้บนโลกนั่นเองนะคะ All of this can be neutralized. All of this is reversible. สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสามารถทำให้มันหยุดเป็นกลางได้แล้วสามารถทุกอย่างจะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่ดีได้นะคะ The way we go about beginning the process of recovering and awakening who we are is quite simple. จริงๆแล้วการที่จะเริ่มต้นรู้จดจำตัวเราเองได้จริงแล้วมันค่อนข้างที่จะง่าย There is a first sound behind all creation. มันมีเสียงหนึ่งนะคะเป็นเสียงแรกที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสรรค์ทั้งหมดทุกสรรพสิ่ง It did not originate in the physical universe of times and space. เสียงนี้นะคะไม่ได้ก่อกำเนิดทั้งโลกทางกายภาพในเรื่องของช่องว่างและระยะทางเลยนะคะเวลาระยะทาง Not one of you originated in the realms of time and space and matter. ไม่มีใครมีจุดเริ่มต้นมาจากระยะทางและการเวลานี้ This is just a place you're journeying through temporarily. It's not your native home. ที่เรามากันนะคะเป็นที่เรามาเดินทางกันชั่วคราวนะคะไม่ใช่เป็นบ้านที่ถาวรตลอดไป Every one of you knows you should know more than you know now, and it's a mystery why you don't. จริงๆแล้วพวกเราที่ควรจะรู้นะพวกเรารู้มากกว่าที่พวกเรารู้พวกเราคิดว่าเรารู้มากกว่านั้นอีกนะคะ You all know there's something not quite right. You should know a lot more than you know now. จริงแล้วพวกเราก็น่าจะรู้ด้วยว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องแล้วพวกเราก็มันจะรู้มากขึ้นไปแล้วนะคะรู้มากอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว Hidden in plain sight is one of the keys to unraveling this tight knot of unconsciousness. Sorry, say again. Hidden in plain sight in a word in the human language is a key to unraveling the tight knot of unconsciousness. คือการถ้าเกิดว่าเราไปรู้ถึงสิ่งที่มันถูกปกปิดเอาไว้เนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าเราคลายน็อตในสิ่งที่เราไม่รู้จะได้รู้กลับคืนมา The word human, I don't know. คำว่า human นะคะ The first two letters are HU. ตัวอักษรสองตัวแรก HU It could be human, Hugh woman, Hugh child, Hugh bird, Hugh zebra. It doesn't matter. จะเป็น Hugh อะไรก็ได้นะคะ Hugh man Hugh woman Hugh child Hugh bird Hugh อะไรก็ได้ It opens a doorway in the pineal gland in the center of the human brain. เป็นการเปิดประตูเชื่อมต่อนะคะอยู่ที่ภายในกลางในสมองของคนนะคะ It begins to create a bridge between where you go at night when your body's asleep and being able to bring back awareness of what you've been doing to that body when you wake it up in the morning. เหมือนกับเป็นการสร้างเป็นการเชื่อมต่อเราเลยเป็นการสร้างสะพานเพื่อที่เราว่าเดี๋ยวเราหลับแล้วเราจะไปที่ไหนมาไหนนั่นเองนะคะ When someone sends it out through their vocal cords or even just imagines it, it has a round, whole tone. It's quite a bit higher vibration than you've all heard of Om, A-U-M, Om, came out of India. That reaches a dimension in time and space we know of as the mental plane, 4 planes up from here, 4 major planes. เสียงฮิวนะคะเป็นเสียงเหมือนกับเป็นเสียงกลมๆนะคะส่งออกไปนะคะส่งพลังออกไปซึ่งมันต่างจากเสียงของที่เราใช้กันบนโลกนี้ซึ่งเสียงฮิวเนี่ยเป็นเสียงที่ต้นกำเนิดเนื้อจากโลกข้างล่างของเรียกว่า lower world ขึ้นไปนะคะเป็นเสียงจากต้นกำเนิดเลย The hue crosses the void that many of you may know of in Buddhism and goes into the realities where you originally came from. เราในศาสนาหลายคนก็อาจจะรู้กันนะคะว่าเสียงฮิวเนี่ยนะคะก็คือถูกส่งมาจากก็เรียกว่าที่เป็น upper world ส่งผ่านนิพพานตรงลงมาอย่างโลกในโลกต่างๆเนี่ยของเรานะคะ Because we're working with energy that is not nuclear or atomic, we can do this in complete safety. เราสามารถที่จะทำงานกับพลังงานตรงนี้ก็เป็นพลังงานของพระผู้สร้างนะคะและเป็นพลังงานที่ไม่ใช่เป็นพลังงานนิวเคลียร์หรือพวกอิเล็กตรอนอะไรต่างๆฉะนั้นพลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่ปลอดภัยนั่นเอง
There are many highly evolved master teachers in the universe. มี Master Teacher นะคะหรือเป็นเขาทำ Master ในจักรวาลเนี่ยมากมายนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมครั้งนี้ And when you hew this way, they hear it. เมื่อเราส่งคิวออกไปพวกเขาก็จะได้ยินเรา It's got nothing to do with anybody invading your privacy or reading your mind. มันไม่เกี่ยวกับใครที่เขาไม่ใช่บุคคลที่จะมาอ่านจิตอ่านใจเรานะคะว่าเราคิดอะไรทำยังไงไม่ใช่นะคะ It is a pure form of communication between each being and the source itself, what other races call prime creator. อันนี้เราเรียกว่าเป็นการสื่อสารตรงนะคะระหว่าง being กับ being ด้วยกันนะคะแล้วก็เป็นการสื่อสารตรงกับระหว่าง creator นะคะเราเรียกว่าเป็นการ The only way to know it for yourself is to experience it for yourself. เราจะรู้ตรงนี้ได้นะคะก็ต่อเมื่อเราได้มีประสบการณ์เป็นของเราเอง So if I do this, it's going to vibrate my head upward. It vibrates the pineal gland in the center of the brain. It is through that gland, through you, that you, the being, runs a body or leaves a body. เมื่อสกอตส่งฮิวออกไปเนี่ยนะคะก็คือจะมีแรงสั่นสะเทือนไปที่ภายในกลางนะคะที่ต่อมภายในแล้วก็ส่งขึ้นไปต่ออย่างแอดมาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ When I escort people as a fellow being beyond the atmosphere of this planet, we do this to get people outside the negatively compacted atmosphere of planet Earth. เมื่อสกอตพาพวกเราออกเจอร์นี่เนี่ยนะคะก็คือจะพาพวกเราออกไปเหนือชั้นบรรยากาศโลกเพื่อให้เราไม่ติดอยู่กับพลังงานลบที่อยู่ในชั้นบรรยากาศโลกของเรา Everything that was ever done to each other on Earth in many millions of years on this planet is recorded in frequencies and wavelengths that are still in the atmosphere. ทุกสิ่งที่เกิดบนโลกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกี่ล้านปีมาแล้วทุกอย่างก็คือพลังงานต่างๆเหล่านั้นก็คือยังอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกของเราอยู่ไม่ได้หายไปไหน Feelings and thoughts and emotions go out from the body and bounce off the ionosphere just like a radio wave. อารมณ์ความรู้สึกต่างๆนะคะเวลาเราคิดอะไรต่างๆเราส่งขึ้นไปส่งไปในชั้นบรรยากาศที่ไปไอออนสเฟียร์นะคะแล้วมันก็จะสะท้อนกลับลงมาเหมือนกับเป็นคลื่นวิทยุ So we want to get above or outside of, and in that space out there, that energy that is between moons and planets and suns and stars and galaxies, because you cannot bring or record in it any negative emotion or thought. เราเลยต้องออกไปเหนือนอกบรรยากาศโลกของเรานะคะเพราะพลังงานต่างๆที่อยู่ระหว่างดวงดาวพระอาทิตย์อะไรต่างๆนั่นเองนะคะดวงจันทร์เนี่ยไม่มีพลังงานลบอยู่ There's no molecular energy available in space outside this planet in which you can throw negative things. ในชั้นบรรยากาศหมายถึงว่าเหนือชั้นบรรยากาศโลกขึ้นไปในความว่างของจักรวาลเนี่ยนะคะไม่มีโมเลกุลหรือไม่มีพลังงานต่างๆที่เราไม่สามารถจะมีพลังงานลบอยู่ในตรงนั้นได้เลย Those things are meant to be kept within the atmospheres that surround individual planets. สิ่งต่างๆพลังงานลบอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละดวงดาวก็คือจะถูกเก็บอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวแต่ละดวง I'm spending a lot of time so that everybody, including new people here today, will get a grounded understanding of what it is we're about to do. สกอตบอกว่าสกอตอธิบายมาได้ยาวเลยนะคะเพื่อเข้าใจว่าเพื่อให้คนทุกคนในห้องนี้รวมถึงคนใหม่ด้วยนะคะจะได้เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำ You all remember we talked about daydreaming and how natural it is for all of you to daydream. สกอตบอกพวกเราคงจำกันได้นะคะสกอตพูดถึงว่าฝันกลางวันแล้วพวกเราก็จะรู้ดีว่าฝันกลางวันนี่มันทำได้ง่ายๆเลย Consider this. Consider this point. ให้ลองพิจารณาจุดนี้ดูนะคะให้ลองคิดตรงนี้ดู Whenever you imagine anything, you're actually seeing it somewhere else. เมื่อเราจินตนาการถึงอะไรก็แล้วแต่ความจริงแล้วพวกเรากำลังเห็นอะไรอยู่ความจริงอะไรอยู่ในอีกที่หนึ่งนะคะที่อยู่ที่อื่น
There is no function in the brain that has a motion picture camera and a movie screen on which you can watch things. ในสมองของเราไม่มีฟังก์ชันหรือไม่มีระบบอะไรนะคะที่สามารถทำให้เราเห็นเป็นภาพเห็นเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆได้ The science on this planet is not developed enough to understand even how the brain really works. แต่วิทยาศาสตร์บนโลกของเรายังไม่วิวัฒน์ยังไม่พัฒนาจนถึงขั้นที่จะรู้ว่าสมองของเราทำงานยังไง It is not designed to imagine. สมองไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราจินตนาการ This means that whenever you do imagine, something other than your brain and body is doing the imagining. หมายความว่าเมื่อพวกเราจินตนาการนั่นหมายความว่าอะไรที่มันเหนือสมองขึ้นไปเป็นสิ่งที่จินตนาการ If you're not taught any of this growing up, then you're lost with it because it doesn't make any real, it doesn't apply to you in a real way. You don't think it's important. เพราะว่าเราไม่เคยถูกสอนหรือไม่เคยได้เรียนรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้เลยเราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ So we want to change that. เราต้องการจะเปลี่ยนเรื่องนี้ When I ask you to imagine what I'm sharing with you, I will use my mouth and my vocal cords, and Perry will interpret it. สกอตจะให้พวกเราจินตนาการนะคะโดยสกอตจะใช้เสียงของสกอตแล้วก็ใช้เส้นเสียงของสกอตและพูดออกมานะคะโดยให้แพรรี่แปล But understand this, I'm not speaking to any of you through Zoom, through the mouth. I'm talking to all of you telepathically. This means that there is a spherical you hovering above that body in that hotel room right now that is the real you. สกอตบอกว่าสิ่งที่สกอตกำลังพูดตอนนี้ที่คนได้ยินเนี่ยนะคะสกอตไม่ได้พูดออกจากร่างกายของสกอตหรือไม่ได้พูดผ่านซูมหรืออะไรนะคะแต่ว่าพูดออกมาจากก็เรียกอะไรคะตัวตนที่แท้จริงที่ลักษณะเป็นกลมเรียกว่าเป็น spherical being เนี่ยนะคะก็คือเป็นแอตมาของมันนั่นเองนะคะเราคุยกันสื่อสารกัน I have learned over a great deal of time how to run this body when it's really asleep. ก็ได้ใช้เวลาไปกับการศึกษาเรียนรู้เรื่องของการออกไปนอกร่างกายเนี่ยนะคะว่าเราจะรันร่างกายนี้ยังไง It's like being in an advanced form of meditation where the mind and body is still and the being is kind of elevated above the body and then it starts to see clearly. มันเหมือนกับคล้ายๆกับถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับการนั่งสมาธินะคะกายกับจิตแยกออกกันแล้วพอเราออกไปใช้จิตของเราเราก็จะเห็นทุกอย่าง Every one of you is capable of the same thing. เราทุกคนก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน You're a human being. เราเป็นคนนะคะเป็นนั้น A human being is not a human body. การเป็นมนุษย์ไม่ใช่การมีร่างกายแบบนี้ First thing you need to understand, the genetic form of a human body you're running on Earth is like or similar to more advanced human forms being run by beings on other planets. ร่างกายเนี่ยนะคะที่เราเห็นอะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่แอดวานซ์เนี่ยเข้ารันร่างกายนี้อยู่นะคะ There is a great organization of world systems out in the Milky Way galaxy. มีองค์กรที่เขาดูแลในระบบของจักรวาลเราเนี่ยนะคะกาแล็กซี่ของเรา In just a little under one half of this galaxy, there are more than 450 million spacefaring races that work together in harmony. ถ้าเราแบ่งกาแล็กซี่ของเรานะคะมันจะเป็นกาแล็กซี่ของเราเกินครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะมีมากกว่า450ล้านดวงนะคะที่มันมีเยอะมากขนาดนั้นเลย And although every one of you do not remember now, at some point you had a life on those worlds. ตอนนี้เข้าใจว่าเราทุกคนยังจำอะไรกันไม่ได้นะคะแต่พวกเราก็เคยมีชีวิตอยู่ตรงนั้นขึ้นมา It's not the only planet you've ever lived on. โลกนี้ไม่ใช่มีเพียงโลกเดียวที่พวกเราอาศัยอยู่ The sooner you become aware of this, the better off it is for all of you. เมื่อไหร่ที่พวกเรารู้ตรงนี้ก็จะดีกับพวกเราเอง By stepping courageously into recovering this, การที่จะกล้าหาญเพื่อจะจดจำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้ you're really recovering all you were made to forget. นั่นคือทำให้คุณจะกลับไปจำได้ในสิ่งที่เราลืมไป
We are meant to be co-creators with the source behind all life, not its slaves. พวกเราเองนั่นก็คือเป็น co-creator นะคะไม่ใช่เป็นทาส We are not meant to worship the source behind all life. It never required that. Only tyrants require that. It only requires that we respect it, know it, each other, and respect all life. เราไม่ได้บูชาพระผู้สร้างนะคะเพราะพระผู้สร้างเองไม่ต้องการให้ใครบูชาเหมือนของระบบไทยแลนด์นะคะแต่ให้ทุกคนเคารพกันปฏิบัติกันด้วยความเคารพและความรักกัน To fulfill that destiny of being co-creator with the source, we need to know what the life is in the multidimensional universe. การที่จะร่วมสร้างสรรค์กับซอสนะคะได้อย่างสมบูรณ์แบบก็คือควรที่จะรู้ก่อนว่าชีวิตในuniverse ในดวงดาวต่างๆในจักรวาลต่างๆเป็นยังไงมันคืออะไร Because then we can respect a much greater source, supreme being, God, whatever you want to call it, and embrace it and encompass it and experience it and understand it. นั่นก็คือว่าพอเราจดจำตรงนี้ได้เราสามารถจะโคคุยเราจะสามารถรู้จักทำอะไรได้กับซอสได้อีกเยอะเลยนะคะ As in daydreaming, if you close your eyes and take several deep breaths, if you'll all do that with me, I would love to assist you to recover more of yourself. เหมือนกับว่าเวลาเราฝันกลางวันนะคะตอนนี้ฉันก็อยากจะนำพวกเราให้พวกเราได้หลับตานะคะ So you get relaxed, shift around in your chair, take some breaths, drink some water, and then kick back, really relaxed, like with childlike wonder. สบายๆนะคะนั่งพักผ่อนนั่งแบบให้ผ่อนคลายตัวเอง There isn't anything that I can teach you that you don't already know somewhere in your being that has been dormant for a very long time. จริงๆแล้วสิ่งที่สกอตที่จะพูดจะสอนเป็นสิ่งที่พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วแต่เราลืมมันไปนานมากๆแล้วนะคะ Imagine someone you love and respect and that you're grateful they are in your life. A person, place, or thing, even a pet, as long as it's real. จินตนาการถึงคนที่เรารักคนที่เราเคารพนะคะจะเป็นอะไรก็ได้นะคะจะเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ได้เราจินตนาการได้หมดเลย Remember, never be afraid of the end of this world. It's a trap to think and imagine in this way. อย่ากังวลและอย่ากลัวว่าโลกนี้จะถึงจุดสิ้นสุดนะคะนั่นคือเป็นทำให้เราเป็นติดกับดักของมันนั่นเอง There are beings that I work with and have direct experience with, and I know for certainty that they're not going to allow this world to be destroyed. สกอตได้ทำงานกับบีอิงนะคะหรือมาสเตอร์บีอิงต่างๆและสกอตก็ได้มีประสบการณ์ตรงแล้วก็รู้ด้วยว่าจะไม่มีบีอิงหรือจะไม่มีใครนะคะสามารถจะมาทำลายโลกของเราได้เลยไม่มีการอนุญาตให้ทำลายโลกของเรา This is true because we are in actuality not alone in the universe. ว่านี่คือความจริงนะคะเพราะเราไม่ได้อยู่ตามลำพังในจักรวาลนี้เพียงลำพัง We're going to go on a journey outside of our bodies. We're going to put them to sleep, just like you do every night. เราจะออกเดินทางเป็นการออกจากนอกร่างกายนะคะเหมือนกับพวกเราเวลาที่พวกเราหลับกันทุกคืน Don't think it's difficult or hard because you're all masters at it. You know how to put your body to sleep every night without any effort. ผมคิดว่ามันยากนะคะเพราะว่าพวกเราก็หลับกันทุกคืนแล้วก็เราก็ออกไปกันทุกคืนอยู่แล้วนะคะก็คือทำเหมือนเดิมนั่นเองแต่ว่าที่เราหลับ You don't have to be afraid the body will stop working if you leave it because there's a direct link between the core of your being and the pineal gland that keeps it running and safe while you're gone. ไม่ต้องกลัวด้วยนะคะว่าเราออกไปเที่ยวแล้วเราจะไม่ได้กลับมาเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมีการเชื่อมต่อกันนะคะระหว่างภายในกลางกับตัวตนที่แท้จริงของเราให้บอดี้นี้ทำงานได้เป็นปกติเป็นอัตโนมัติ The energy link between the core, the center of your spherical being, and the body and the brain is not something that can be broken by nuclear weapons, advanced extraterrestrial technology, or any demonic or any evil or good beings. It cannot be interfered with whatsoever. พลังงานที่เชื่อมต่อนะคะจากตัวตนจากแกนกลางมาเป็นที่แท้จริงของการดูแลนะคะไม่มีแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์หรืออะไรก็แล้วแต่มาทำลายล้างมาทำลายการเชื่อมต่อพลังงานระหว่างตัวตนของเรากับร่างกายเราไม่ได้นะคะ
It functions into the energy that is behind and supporting all positive and negative things, all matter, all time and space. เพราะพลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานของที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งนะคะเหนือระยะทางและการเวลาอยู่ทุกที่ That energy, that omnipresent energy everywhere out there, has mastery over any negative being or technology. เพราะพลังงานที่เหนือทุกสิ่งเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่อยู่เหนือทุกสิ่งสามารถจะเอาชนะเทคโนโลยีต่างๆนะคะสามารถคืออยู่เหนือเทคโนโลยีทุกชนิดเลยนะคะในจักรวาลของทั้งหมด So imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life, person, place, or thing. จินตนาการถึงคนที่เรารักนะคะ Something that makes you smile inside when you first visualize it. ทำให้เรายิ้มได้แล้วที่เราไม่ถึง Now, we're just using daydreaming. Imagine yourself being near the ceiling of this hotel room. All of you. แล้วเราฝันกลางวันนะคะให้เราจินตนาการเหมือนกับตอนนี้เราลอยอยู่เหนือเพดานของโรงแรม Floating there, and you look around, you realize that you're looking through a spherical energy from the center of it, and you can see everybody else around you. And then you look down and see your body sitting down there in those chairs behind those tables. ให้เราจินตนาการให้เรามองตัวเราเองออกจากแอตมาของตัวเราเองแอตมาเราจะมีจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะให้เรามองออกจากตัวเราเองจากกลมๆตรงนี้นะคะมองออกไปเราจะเห็นเพื่อนๆของเราที่มาด้วยกันในวันนี้แล้วเรามองกลับมาข้างล่างเราก็จะเห็นร่างกายของเรานั่งอยู่ข้างล่างเหมือนกันกำลังนั่งอยู่ข้างล่าง This is easy. มันง่ายมาก You do it in daydreaming without knowing what you're doing, so you might as well know what you're doing and do it now. จริงๆเราเห็นนะคะมันทำง่ายมากเลยมันก็แค่ทำแล้วเราก็มองเห็นก็คือไม่ทำเลยเราฝันนั่นแหละ I'm going to begin to send out these hue tones, what we talked about, that connects us to that omnipresent field of energy out there in space, and then it moves up through all the dimensions, beyond the void and into the upper realities, and connects to the source directly. No limitations of gravity or time and space. ก็จะส่งเสียงไปเสียงคิวออกไปเพื่อเป็นการเชื่อมต่อผ่านทะลุไปทุกขนาดทุกดิเมนชันเลยนะคะขึ้นไปยังที่upper world กันเลยนะคะโดยที่ไม่มีอะไรที่สามารถจะหยุดการเชื่อมต่อตรงนี้กันได้เลย I'll begin those tones now. Understand this. There are many fellow beings, men and women, from other worlds and master teachers that are doing this with us. สักพักจะเริ่มส่งเสียงฮิวออกไปนะคะแต่ขอให้รู้ว่ามีbeing นะคะมีเพื่อนต่างดาวทั้งผู้หญิงและผู้ชายเข้ามาอยู่กับเราด้วยว่ามาช่วยพวกเราด้วย I'll begin those tones now. ก็จะเริ่มส่งฮิวแล้วนะคะ You
You. The bodies naturally go into a deep contemplation or meditation. You can hear my voice. วันนี้ร่างกายเราก็คืออยู่ในเหมือนกับเรานั่งสมาธิแบบเป็นลึกๆกันนะคะนิ่งๆสงบ It's not difficult to achieve this state. ทำไม่ยากนะคะ It's only the beginning. เป็นการเริ่มต้น Once we're still like this, we become very creatively, imaginatively active. ถ้าเราอยู่ในภาวะแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะจินตนาการได้อย่างเต็มที่ Being in samadhi, as some people call it, is only the first stage. บางคนอยู่ที่นี้นะคะจะเป็นการเป็นเริ่มต้นครั้งแรก After the stillness of thoughts and emotions must come great action. After the stillness of thoughts and emotions must come great action. หลังจากที่เราอยู่ในภาวะความนิ่งความสงบนะคะต่อไปเราจะสามารถที่จะรับรู้อะไรได้มากขึ้น This is the action of the real you, the spherical you, the round you, the pure energy you. นั่นคือเป็นการรับรู้ของตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเองตัวเราการรับรู้ที่จะเราได้สัมผัสของด้วยตัวเราเอง You are near the ceiling of this hotel. นี่เราอยู่ใกล้เพดานในโรงแรมนี้ And you just look down and imagine what it's like to see your body down there, peaceful and asleep. It means you're outside of it. ได้จินตนาการแล้วมองมาที่ร่างกายของเราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นี้นะคะลองจินตนาการดูว่าเราเห็นอะไรเรารู้สึกยังไงตอนนี้เราออกมาจากร่างกายเราแล้วนะคะ It's okay if you hear things outside, the air conditioning fan or a noise of an airplane doesn't matter. The body will still hear things for safety reasons, but you are no longer in it. เป็นเรื่องปกตินะคะที่เราขณะที่เรามองดูตัวเราเองเราจะได้ยินเสียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงแอร์เสียงเครื่องบินเป็นเรื่องธรรมดามากแต่ขอให้รู้ว่าพวกเราปลอดภัยนะคะ In this state, you're operating as your original self from source. ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ด้วยการเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะจากการเหมือนซอสเป็นการผู้สร้าง Imagine yourself being in the air above Thailand at a mile high up in the atmosphere. จินตนาการว่าตอนนี้เราลอยอยู่เหนือประเทศไทยไกลไปหลายไมล์หรือหลายกิโลเลยนะคะ Look around and you'll see that there is light coming from the spherical outer nature of your being. You can see all of us. ให้เรามองไปรอบๆนะคะเราก็เห็นแสงสว่างจากตัวเราเองที่เป็นด้านหน้านะคะแล้วก็ให้มองไปรอบๆตัวพวกเรา We are in a huge circle of spherical beings around a friend of mine who's standing in the center of that circle.
พวกเรายืนกันเป็นวงกลมนะคะยืนล้อมรอบเพื่อนของสกอตนะคะที่ยืนอยู่ตรงกลาง When you look out from you, you can see a body form that looks just like you, but about 36, young adult, whether you're younger or older doesn't matter, and it looks perfect, it's flawless, it's strong, it's healthy. ให้พวกเรามองออกจากตัวพวกเราเองนะคะว่าเรามองออกจากหน้าตัวตนของพวกเราเองนะคะเราจะเห็นร่างที่เป็นร่างเหมือนกับร่างกายของพวกเราอยู่แต่เป็นร่างกายที่เป็นพลังงานอายุประมาณ36แม้ว่าชีวิตจริงของเราจะอายุเท่าไหร่นะคะแต่เห็นร่างกายที่เป็นพลังงานของเราอายุเพียงแค่36ปีหุ่นดีนะคะแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกัน This is a body made of pure energy. It's not nuclear or atomic. It's a projection from the white core of your being that is spherical. ร่างกายของพวกเราเองที่พวกเราเห็นเนี่ยนะคะเป็นร่างกายที่เป็นพลังงานอย่างแท้จริงไม่ได้สร้างจากโมเลกุลหรือพลังงานอะไรเลยนะคะ This is how we show each other to each other. ร่างกายนี้เป็นร่างกายที่เราจะแสดงให้แต่ละคนเห็น This is a pure, flawless form of you. อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่างกายที่เป็นตัวตนจริงๆของพวกเราเองนะคะ The form of a human body, but it is not made of molecules or DNA. ที่เป็นเหมือนร่างกายคนมนุษย์บนโลกนะแต่ว่าไม่ได้มีส่วนของโมเลกุลหรือ DNA อะไรในนั้นเลย The being standing in the center of this circle, a mile up in the atmosphere above the planet, above Thailand. His name is Ambassador Torrelian. มีอิงที่ยืนอยู่ตรงกลางที่เราอยู่ตรงกลางนะคะที่ว่าพวกเราล้อมรอบเนี่ยนะคะที่อยู่ในประเทศไทยที่ไปหลายไมล์นะคะก็มีชื่อว่า Ambassador Torrelian หรือว่าท่านทูต Torrelian นะคะ He is a human. เขาก็เป็นร่างกายเป็นมนุษย์เหมือนกัน Not from Earth. แต่ไม่ได้มาจากโลกนี้ And his body is quite tall. It's 18 feet tall. ร่างกายของทูตเนี่ยนะคะก็คือสูงนะคะอยู่ที่ประมาณ18 ฟุต So we have our little forms we're showing him, and he's showing you what his body looked like over 1 billion years ago. เราก็แสดงร่างกายที่เป็นพลังงานของเราให้ทอร์เรียนเห็นนะคะส่วนทอร์เรียนเองเขาก็โชว์ร่างกายของเขาแสดงร่างกายของเขาให้พวกเราเห็นนะคะว่าร่างกายของเขาตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยเมื่อเป็นพันล้านปีแล้วมีลักษณะยังไง If you look above this perfect form, looks to be about 36, 18 feet tall, with slightly curly, long blonde hair to his shoulders, wavy, big blue eyes, a Greek gown like a Greek god, in bare feet. ถ้าเราบอกให้มองเหนือขึ้นไปก่อนมองก่อนทอร์เรียนเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นผมเป็นหยักษ์ศกสีทองนะคะตาก็คือเป็นดวงโตคู่ใหญ่สีฟ้านะคะใส่ชุดเหมือนเป็นชุดคลุมยาวๆกรองเท้านะคะสูงก็คือประมาณ18 ฟุตร่างกายอายุดูเหมือนประมาณ36 ปีเหมือนกัน He has his two hands up with his thumbs up, and there's a golden sphere of light around each of them, brighter than the golden white energy that surrounds us in space. ได้มองไปที่มือของทอร์เรียนนะคะแล้วทอร์เรียนยกมือขึ้นมา2 มือนะคะเหมือนยกนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วรอบๆนิ้วโป้งที่ยื่นออกมาก็เป็นพลังงานเหมือนเป็นสีขาวนะคะซึ่งเป็นพลังงานที่สว่างมากกว่าพลังงานรอบที่พวกเราอยู่รอบๆกันอีกนะคะในชั้นบรรยากาศ He's showing you a body that they had, the Say race. That's the race he's from, known as the Say race. S-E-R-E-S, but pronounced Say race. ตอนแรกก็คือแสดงร่างกายให้เห็นนะคะว่าก่อนที่สมัยเป็นเซเรสนะคะที่สะกดว่า S E R E S ออกเสียงว่าเซเรสนะคะ Their whole race evolved to the point of immortalizing their bodies, not making them live forever, but they dematerialized the DNA structure and stored it in one of the elements in the spherical nature of their being. เผ่าพันธุ์ของเซเรเนี่ยนะคะทุกคนทั้งเผ่าพันธุ์เนี่ยนะคะไม่มีใครมีร่างกายของนั้นว่าเหมือนกับว่าเก็บร่างโดยการเก็บ DNA ของตัวเองเอาไว้อยู่ในแอตมาของตัวเองนั่นเอง So when he wants to make a body appear before us, like the one he had 1 billion years ago, he'll mock that energy up from the omnipresent you that surrounds us, fill that DNA pattern, and show it to you. เว
เวลาที่ทาราเรียนต้องการปรากฏตัวให้เราเห็นนะคะหรือให้คนบนโลกเห็นก็คือจะทำได้โดยการDNA ก็คือว่า DNA ของตัวเองที่อยู่แอดมาที่อยู่ในแอดมาเนี่ยนะคะทำงานร่วมกับโชว์ไปเขาจะไหนแสดงกับพลังงานของแสงของเสียงฮิวนะคะเพื่อให้พลังงานนี้ก่อกำเนิดรูปร่างขึ้นมาให้ปรากฏให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่งโดยที่เขาไม่ได้มีร่างกายจริง He does not have the burden of having to drag a body around like we do on Earth. He only brings it out whenever he needs it. เขาไม่จำเป็นต้องรันบอดี้เหมือนร่างกายเราคือไม่จำเป็นต้องมีร่างกายจริงๆแต่ว่าสามารถจะเก็บตัวเองในรูปแบบฟอร์มของ DNA ในร่างกายในแอดมาของตัวเองเมื่อต้องการที่จะปรากฏใหม่ก็คือใช้จินตนาการแล้วก็ใช้ DNA ร่วมกับเสียงวิวนะคะก็จะปรากฏฟอร์มตัวเองขึ้นมา Then he's going to point upward, Terrellian, and you look up, and you find yourself suddenly in outer space, a distance from the planet Earth, and you can see the polar ice caps of the Earth, the oceans and land masses. แล้วพอเราเล่นก็คือจะชี้มือขึ้นข้างบนนะคะเพื่อให้เรามองก็เราจะขึ้นต่อจากข้างบนนะคะแต่พอว่าเรามองลงมาข้างล่างเราก็จะเห็นเป็นโลกของเราที่ขั้วโลกของเราจะมีน้ำแข็งอยู่ใช่ไหมคะเป็นขั้วโลก You can see the barren moon with all of its meteor craters and no atmosphere that does not turn on its axis as it moves around the planet. เราก็เห็นดวงจันทร์ของเรานะที่ไม่มีการหมุนนะคะไม่มีชั้นบรรยากาศเห็นดวงจันทร์ลอยอยู่ตรงนั้นไม่โดยที่ไม่มีการหมุนรอบตัวเองเห็นอยู่ด้านเดียว You can see the yellow sun in the distance. เราเห็นดวงพระอาทิตย์ของเรานะคะสีเหลืองอยู่ไกลๆ You can see billions of stars that make up the Milky Way galaxy all around us in every direction. เราเห็นดวงดาวที่มีเป็นพันล้านดวงเลยนะคะที่อยู่ในกาแล็กซี่ของเราที่อยู่รอบๆพวกเราเป็นหมด You can see big giant blue-white stars, yellow ones like our sun, and red dwarfs and some giant red planets out there, dotting the horizon of the galaxy. เราจะเห็นอีกด้านหนึ่งเลยนะคะเราจะเห็นเหมือนกับมีดวงอาทิตย์เป็นสามดวงจะมีสีน้ำเงินดวงตรงกลางเป็นสีเหลืองเหมือนกับพระอาทิตย์ของเหมือนกับดวงอาทิตย์ของโลกเราแล้วก็จะมีดวงอาทิตย์ดวงเล็กสีแดงนะคะ You can hear a sound rumbling under your feet. จะรู้สึกเหมือนว่ามีเสียงอะไรอยู่ที่ใต้เท้าของเราใต้ฝ่าเท้าของเรา It sounds like roaring thunder, but it's gentle and soothing. It rumbles under your feet and all around you. It is the sound of the physical universe. มันเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องฟังอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรานะคะมันก็คือเป็นเสียงของเรานะคะ And you look around you now, you can see that everywhere around all of us in a giant circle around Terrellian, between the earth, the moon, and the sun is this white golden field of light. It is not black. ให้เรามองไปรอบๆตัวเรานะคะแต่นี่คือเราอยู่รอบๆของตัวเราเนี่ยนะคะแล้วมองรอบๆไประหว่างดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลกของเราเนี่ยรอบๆของเราก็คือเต็มไปด้วยพลังงานที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานของพระผู้สร้างนั่นเอง And then you look at each other, these body forms that look perfect, about 36, flawless, healthy in every way, trim, well-dressed, and you look above the heads of each of us and you see a spherical, luminous being, the real you and me. ให้พวกเรามองกันเองนะคะเราต่างคนต่างก็มองกันนะคะก็จะเห็นร่างกายของเราที่ประมาณ30ดูสุขภาพแข็งแรงแต่งตัวดีแต่งกายดีนะคะแล้วเราก็มองขึ้นไปข้างบนแต่ละคนก็คือจะมีแอดมาเนี่ยรันร่างกายของตัวเองแต่ละคนอยู่ When you look into the white core of each of the spherical beings that we all are, you see it's the same type of underlying energy that is the hue that surrounds us. แล้วเราให้มองไปที่จุดตรงกลางหรือคอร์ที่ตรงกลางเราที่เป็นสีขาวๆนะคะในแอดมาในภาพไม่ออกนะคะซึ่งพลังงานตรงกลางเนี่ยแกนกลางของเราเนี่ยที่เป็นตัวตนของเราก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกที่นั่นเองใช่ไหมคะ And then you remember that you are that energy, the same as the hue, individualized. แล้วเราก็จำได้ว่าเราเองก็คือเป็นพลังงานนั่นเหมือนกันเหมือนกับเสียงคิวเช่นกันนะคะเป็นพลังงานของแต่ละคนเองของแต่ละบุคคล My friend Terrellian stands as a focal point to keep us focused on being benefited from this journey.
คาร์เรียนเพื่อนของสกอตเนี่ยนะคะก็ยืนอยู่ตรงนั้นตรงกลางเป็นจุดให้เราเนี่ยเป็นจุดโฟกัสให้พวกเรา The energy around his thumbs up is a brighter white golden light than the energy that surrounds us. พลังงานที่รอบๆนิ้วของคาร์เรียนที่ยกขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นพลังงานเหมือนเป็นแสงสีขาวประกายทองเนี่ยนะคะเป็นพลังงานที่สว่างอยู่รอบๆพวกเราด้วย He has brought that energy here from a realm that exists, the first realm above what you may know of as the void. เป็นพลังงานที่คาร์เรียนดึงลงมานะคะจากข้างบนนั่นเองจากที่อัปเปอร์โลนนะคะ And he's creating a field of energy out in this white golden light that makes up that energy between all things that float in it as a protective environment for us. พระคาร์เรียนเองก็สร้างพลังงานตรงนี้ขึ้นมาเป็นพลังงานขาวทองเนี่ยนะคะขึ้นมาเพื่อเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานข้างบนแล้วก็คลุมรอบๆพวกเราเพื่อเป็นการปกป้องพวกเราทุกคน And what I want to show you now, what they are sharing with me to share with all of you, is another earth. สิ่งที่คาร์เรียนจะแสดงให้พวกเราเห็นนะคะที่สกอตจะพูดจะนำเราไปเนี่ยนะคะก็คือว่าจะเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆโลกของเรา When you look at the earth with its polar ice caps and all the white golden light around us and all the billions of stars of space which you can clearly see floating in this other golden white energy. เวลาเราที่มองมาที่โลกของเราเลยนะคะเราก็จะเห็นเหมือนกับเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะแล้วก็ลอยอยู่ในช่องว่างในอวกาศแล้วก็เห็นดวงดาวต่างๆมากมายแล้วก็เห็นแสงพลังงานของฮิวนะคะอยู่รอบๆ You look at the earth and the moon and the sun in the distance and suddenly it's like you see a heat wave in the desert go over it. ว่าขณะที่เรากำลังมองโลกของเรามองดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ของเรานะคะจู่ๆก็เหมือนจะเห็นเป็นคลื่นความร้อนเนี่ยผ่านเข้ามา And it changes to the earth in the same place, but this earth has no polar ice caps. เปลี่ยนโลกของเราที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะในที่เดียวกันเลยจากโลกของเราเมื่อกี้ที่เราเห็นกลายเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่มีน้ำแข็งที่ขั้วโลก There's one huge continent centered over the equator from the left hemisphere to the right hemisphere. It goes up to about a third below the North Pole and downward to a third of a way above the South Pole. Covers half the planet. เรามองไปนะคะเหมือนกับเป็นทวีปหนึ่งที่อยู่ที่โลกที่เรากำลังมองไปนะคะซึ่งทวีปใหญ่มากก็คือซ้ายขวาแล้วก็ใหญ่นะคะแล้วก็ขึ้นไปเหมือนกันเป็น3/4ไปทางขั้วโลกเหนือแล้วก็ลงไปทางขั้วโลกใต้ก็เป็น3/4จะเป็นแผ่นดินผืนใหญ่ When you look at the moon circling this Earth, it's covered with an atmosphere. It's blue and green. It's got little oceans and land and domed cities with pyramid structures inside. And it's turning on its axis, moving around the planet Earth. ถ้าเรามองไปที่ดวงจันทร์นะคะปรากฏว่าดวงจันทร์ที่นี่นะคะมีชั้นบรรยากาศนะคะเป็นมหาสมุทรเป็นสีเขียวน้ำเงินมีโดมมีมหาสมุทรมีต้นไม้มีสีเขียวมีอะไรอยู่ที่ดวงจันทร์ดวงนี้ You can see the yellow sun in the distance. เราเห็นพระอาทิตย์สีเหลืองที่อยู่ไกลๆออกไป What we've done is raise the molecular time rate up to the third higher parallel dimension, where there is an Earth and a moon at a higher molecular time rate in a parallel dimension, still in the physical universe. สิ่งที่เราทำเมื่อกี้นะคะคือเราเป็นการยกหรือเปลี่ยนระดับพลังงานของระดับการเคลื่อนที่ของโมเลกุลนั่นเองนะคะไปที่คู่ขนานลำดับที่3จากโลกของเรา You can see right through this planet, and on the other side you see another continent 2/3 its size, centered over the equator. เราเหมือนกับเรามองทะลุดาวดวงนี้เรามองเข้าไปนะคะอีกฝั่งหนึ่งของแผ่นพื้นดินที่บอกนะคะก็คือว่ามีขนาดประมาณ2/3ของพื้นดินเมื่อกี้นะคะแต่อยู่อีกด้านหนึ่งของโลกของดาวเมื่อกี้ของโลกเมื่อกี้ค่ะ Down at the middle of the continent, a third of the way up from the southern pole, you can see a crescent-shaped, luminous green sandy beach from space. เรามองไปทางด้านล่างเนี่ยนะคะลงไปเราจะเห็นเหมือนชายหาดเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นพระจันทร์เสี้ยวโค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยวที่มีชายหาด
ที่มีทรายเป็นสีเขียว We're still in a big circle around Turelian. There is ตอน a man and a woman now beginning to appear, standing beside each one of you. ตอนนี้เรายังยืนอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะแล้วตอนนี้คือจู่ๆมีคู่สามีภรรยา They are about 36 years old as well. คู่สามีภรรยาหนึ่งคู่จะมาประกบพวกเราแต่ละคนโดยที่เขาแต่ละคนก็มีอายุอยู่ประมาณ36 ปี At a distance of 5 or 6 feet, just smiling at you, and you look up, you see a spherical Atma, the real them, hovering above those forms they're showing you. พวกเขามาปรากฏตัวข้างๆเราแล้วก็ยิ้มให้เราด้วยความรักนะคะแล้วก็ทำให้เรายิ้มทักทายพวกเรานะคะแล้วก็ปรากฏตัวเหมือนกับพวกเรานั้นประมาณ36 ปีเหมือนกัน They are part of a great galactic alliance of world systems. ก็เป็นส่วนหนึ่งของเหมือนกับเป็นสมาพันธ์กาแล็กติกอะไรประมาณนี้นะคะ They are human, พวกเขาก็เป็นมนุษย์ slightly pointed ears. แต่ว่ามีหูแหลมนิดนึง Some have long blonde hair, some silver-like hair, long black hair. บางคนก็ผมสีทองบางคนก็ผมสีเงินบางคนก็ผมสีดำ Emerald green eyes, blue eyes, gold eyes, even red eyes. มีทั้งสีเขียวสีทองสีแดงสีอะไรนะคะ But very kind, deep. แต่เป็น being ที่เขาเรียกอะไรคะเป็นใจดีนะคะมีเมตตา They are part of or from an organization called the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. ก็เป็นส่วนหนึ่งคือของเฉพาะเนี่ยก็จะใช้ชื่อเป็น Galactic Alliance of Free Worlds ใช่ไหมครับ Highly trained. พวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดี They do not have subconscious minds. พวกเขาไม่มีsubconscious นะคะไม่มีเทคโนโลยีติดอยู่กับพวกเขา So they can see what's troubling you and what's keeping you from remembering who you are without reacting to it. พวกเขาจะเห็นสิ่งที่คือเขาจะเห็นปัญหาสิ่งที่เห็นที่ติดอยู่กับแอดมาของพวกเรานะคะเพราะเขารู้ว่ามันมีอะไรอยู่ที่ทำให้เราไม่รู้ที่ทำให้พวกเราจำตัวเองเราไม่ได้ว่าเราเป็นใคร What they're doing is keeping all subconscious negative imagination and emotion turned off back with your sleeping body on earth while you go on this journey free from the effects of that. สิ่งที่พวกเขาทำก็คือเขาจะปิดนะคะปิดไอ้ตัวเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยนะคะจากความกลัวจากอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะก็คือว่าไม่ให้เอาไปด้วยเวลาเราออกเจอร์นี่กัน In this way you can see and know things again and begin to recover what you were made to forget. การทำแบบนี้จะทำให้เราได้ยินนะคะเห็นในสิ่งที่เราเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราอีกครั้งหนึ่งที่เราลืมมันไป You can see that emerald green beach is drawing you like a bee to honey. There's something wondrous about it. And Turelian is going to move as the center like a sun with planets, all of us, just all in one circle, in an orbit around him. We're going to move down through the atmosphere of Earth, you see here. You move through the atmosphere and you can breathe it in and you sense and know there's no pollutants or toxins in it at all. เรามองไปที่ชายหาดสีเขียวนะคะรู้สึกว่าหาดสีเขียวนี่มันดึงดูดพวกเรามากเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทอร์เรียนเนี่ยนะคะก็จะพาพวกเราเนี่ยเข้าที่อยู่ตรงทอร์เรียนที่อยู่ตรงกลางและพวกเราที่อยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะเราก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นทอร์เรียนเป็นเหมือนดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางและพวกเราเป็นดวงดาวที่อยู่รอบๆเขาก็จะพาเราเข้าไปสู่ในชั้นบรรยากาศของดาวดวงนี้กัน You can feel the atmosphere blowing through the core of your spherical being like a breath of fresh air. พอเราเข้าในชั้นบรรยากาศเนี่ยนะคะเราจากแกนกลางของตัวตนที่แท้จริงของเราจะรู้สึกเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรอากาศหรือลมหายใจที่มันสดชื่นนะคะประทาน And then we begin to go down towards what appears to be the tip of this continent, a third of the way up from the southern pole, that there's no polar ice cap. แล้วพอเราก็รู้สึกเราก็จะลงไปที่พื้นทรายสีเขียวตรงนี้นะคะไปทางตอนใต้นะคะของพื้นแผ่นดินตรงนี้นะ
And we hover above this beach. It looks like a half moon bay shaped beach with a beautiful tall palm jungle all around it. It's like a mile and a half, this curved beach. ตรงอ่าวตรงนี้นะคะที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยก็คือความเขาเรียกว่าระยะทางประมาณ 1.5 ไมล์นะคะตรงนั้นก็คือจะเป็นป่าเหมือนเป็นต้นปาล์มนะคะแล้วก็เป็นป่าที่อยู่ชายหาดอะไรลองจินตนาการตามนะคะจะเป็นป่าสวยๆที่อยู่บริเวณตรงนั้น The sand is emerald green and glowing 6 inches above the sand. ที่ทรายเนี่ยนะคะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นพลังงานสีเขียวเหมือนสีเขียวเหมือนหยกอะไรประมาณแบบนั้นนะคะก็คือลอยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ6 ฟุตนะพลังงานลอยขึ้นมา You look down and look at your bare feet wiggling your toes in this soothing emerald green sand. เรามองไปที่เท้าของเรานะคะแล้วเราก็เอาเท้าขยุกลงไปในทรายนะคะเอาเท้าไปจมทรายนะคะเพื่อสัมผัสกับทรายตรงนี้ You reach down, you can see your hand. This is the spherical you looking at this form that's pure, that looks like you physically. You pick up the sand and you realize it's made of little round polished pure emerald crystals radiating light. เรามองไปที่ทรายใช่ไหมคะแล้วเราก็มองไปที่ตัวร่างกายของเราที่เหมือนกับเราบนโลกนี้นะคะแล้วเราก็ใช้มือของเราหยิบทรายสีเขียวหรือว่าบดตรงนี้ขึ้นมาแล้วพอเราหยิบขึ้นมาทรายสีเขียวนี่ก็เป็นพลังงานสีเขียวนะคะที่อยู่รอบๆที่อยู่บนมือเราอยู่รอบๆตัวเรา And the light moves up your arm. It's also made of energy, but it looks like your human body, but perfect. Up through the top of your head, you look up smiling and you see you, the spherical you. And this green energy goes into the white core, the center of your being, and it goes out into these teardrop-shaped layers. It goes from white to yellow to orange to green to blue to lavender to violet with a golden white light around it. And at each of these teardrops is a certain thickness and their individual higher faculties of being. ทรายที่เราจับไว้ในมือของเราเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าพลังงานได้มีพลังงานเป็นสีเขียวนะคะได้เคลื่อนจากแขนของเราเนี่ยค่อยๆขยับตามร่างกายของเราขึ้นไปอย่างที่แอดมาที่ตัวตนที่แท้จริงของเราจากจุดศูนย์กลางพลังงานของเราตรงนั้นนะคะแล้วพลังงานสีเขียวเนี่ยจะค่อยๆไล่สีลงไปนะคะก็คือเป็นไล่แถบสีนะคะได้บอกไหมคะเป็นเหลืองเป็นส้มเป็นแดงขึ้นไปเรื่อยๆถึงสีครามสีน้ำเงินนะคะแล้วก็จะไปถึงพลังงานนี้ไปถึงหยดน้ำที่อยู่ในบริเวณแถบสีเขียวของพวกเราด้วยนะคะ Then you watch this light move out through the layers to the green layer, and it starts lighting up these teardrop-shaped faculties of higher consciousness, starts turning them on. แล้วพลังงานสีเขียวที่จากทรายนะคะก็คือไล่ไปยังหยดน้ำที่อยู่ในบริเวณแถบสีเขียวที่อยู่ในตัวตนของเราหยดน้ำบางหยดน้ำเนี่ยได้มีการถูกเปิดขึ้นนะคะเพื่อเขาเรียกอะไรความสามารถเดิมของเราที่มีอยู่ได้รับการเปิดนะคะ This energy, this green energy, is about remembering what you were made to forget about your lives and existences in the multidimensional universe below the void. พลังงานสีเขียวตรงนี้นะคะเป็นพลังงานของการจดจำได้ในสิ่งที่พวกเราลืมไปนะคะในสิ่งที่พวกเราได้มีประสบการณ์ต่างๆอยู่ภายในโลกนั่นเอง This comes about in a very natural way. ซึ่งมันจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติมากนะคะในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ There's no need to try to figure out how this works mentally back on Earth. ไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจว่าแล้วมันทำงานยังไงคือเราอย่าใช้ความคิดและสมองของเราคิดว่าการทำงานแบบนี้ทำงานแบบไหนแค่เรารู้เราเห็นแค่นั้นนะพอ Because out here above this green beach on this higher Earth world, everything takes place in the moment, and you know. เพราะว่าโลกที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเป็นโลกที่อยู่โลกของเราเป็นคู่ขนานขึ้นไปนะคะโลกที่เราอยู่ตรงนี้เป็นโลกที่ทุกอย่างเกิดขึ้นณปัจจุบันขณะตอนนี้ตรงนี้เลยนะคะเกิดขึ้นได้ทันที We know as the spherical being without the need to go through the mind to understand it, which is very limited. การรู้ของพวกเราเนี่ยนะคะสามารถรู้ได้จากตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะโดยไม่ต้องใช้จิตหรือร่างกายบนของโลกของเราเนี่ยในการรู้จะรับรู้อย่างนั้น
You're operating as the pure Atma, this pure spherical being, here in this เพราะ higher parallel dimension of Earth. เพราะตอนนี้คือเราก็คือเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเราอยู่ในโลกที่พลังงานที่สูงกว่าโลกของเรานะอยู่ที่พลังงานที่สูงกว่าโลกของเรานะคะตอนนี้ Look inland over the top of the jungle forest, above the emerald green Half Moon Bay beach. Look behind you, you can see Turellian standing up to his knees in the ocean. 18 feet tall, smiling. Still got his two thumbs up and the golden white light around them. เรามองเข้าไปนะคะที่ทอร์เรียนเนี่ยนะคะยืนอยู่ในน้ำนะคะแล้วก็มีท้องขาวเนี่ยนะคะก็คือยังอยู่รอบๆเปิดรอบๆพวกเราอยู่นะคะ Look inland and you can see there is a brown moss-covered path cut straight as an arrow into the trees and goes back several miles. เมื่อกี้เรามองลงไปทางน้ำในมหาสมุทรใช่ไหมที่เรามองขึ้นไปในพื้นแผ่นดินบ้างนะคะเราจะเห็นเป็นเหมือนกับมอสสีเขียวๆนะคะเป็นทางเดินขึ้นไปหลายไมล์นะคะแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ระหว่างทาง In the distance, to the right, you can see a single tall snow-capped mountain. เรามองไปไกลๆทางด้านขวามือจะเห็นเป็นภูเขาหนึ่งลูกที่มีหิมะคลุมยอดเขาอยู่ And down on the lower plateau to the left is a huge, clear, domed city at the base of this mountain. แล้วที่ภูเขาที่ฐานของภูเขาตอนเลื่อนไปทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับมีโดมตรงนั้นนะคะ You can see 3 4-sided, golden-sided, quartz-capped pyramids in a triangular formation to the left quadrant of this domed city. เราในโดมเนี่ยนะคะในบริเวณนั้นเราจะเห็นเป็นพีระมิดนะคะเป็นพีระมิด3พีระมิดมี4ด้านแล้วก็มีเราเรียกว่าเป็นขวดยอดมันเป็นขวดนะคะอยู่ตรงพีระมิดตรงนั้นเนาะ From the beach inland, you can see that there is something glowing, and we move up over the top of the jungle with Turellian still in the center, and we go inland about a mile and look down at a clearing. พอเรามองเข้าไปเนี่ยนะคะในคือมันมีชายหาดแล้วก็มีต้นไม้นะเมื่อกี้ที่พูดถึงต้นปาล์มต้นอะไรต่างๆพอเรามองถึงขึ้นไปเราเห็นเหมือนแสงสีเขียวๆนั้นนะมันมีแสงส่องประกายออกมานะคะเรามองไม่เห็นตรงจุดตรงนั้น In the clearing, you can see 100-foot wide, looks like a white marble stone floor. พอเรามองเข้าไปในจุดสีที่เป็นแสงสีเขียวเป็นพลังงานแสงสีเขียวนั้นนะคะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆพื้นหินอ่อนสีขาวนะคะความกว้างความใหญ่ประมาณ100 ฟุตนะคะ There's a statue of a woman made of pure, polished quartz crystal standing 10 feet tall. เราจะเห็นเป็นรูปปั้นที่เป็นคริสตัลนะคะเป็นขวดคริสตัลนะคะเป็นพลังงานออกสีเขียวๆยืนอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นรูปปั้น It's elegant. She's wearing an elegant gown. Remember, this is quartz, 10 feet tall, and it looks like she has silver hair to her shoulders. It looks like silver metal, but you know it's soft. รูปปั้นเนี่ยก็คือทำจากขวดนะคะสูงประมาณ10 ฟุตแล้วก็เห็นที่ผมเนี่ยเห็นเป็นเหมือนแบบเป็นสีเงินๆนะคะแต่ว่าดูเบาดูเขาเรียกอะไรดูนุ่มนะ She has beautiful features. 10 feet tall. She has a longer neck, longer fingers, longer feet and toes. Elegant like a swan, but she's 10 feet tall. ดูสวยสง่ามากเลยก็คือสูงที่ประมาณ10 ฟุตนะคะมีคอยาวมีมือมีเท้านิ้วมือมีเท้ายาวเลย You can see a gold band around her forehead with a single faceted teardrop shape pointing downward emerald stone crystal. แล้วที่หน้าผากของเธอเนี่ยนะคะก็คือจะมีเขาเรียกอะไรผ้าเหมือนกับไม่ใช่ผ้านะเป็นที่คาดหน้าผากนะคะแล้วก็คือจะมีหยดน้ำที่ปลายแหลมเนี่ยมันคว่ำอยู่นะคะตรงบริเวณหน้าผากของเธอ You can see inside the surface of the quartz, it's clear transparent quartz, and you can see this moonstone colored ivory skin of this woman. ที่ตรงหยดน้ำเนี่ยนะคะที่หน้าผากของเธอเราจะเห็นผิวของเธอเป็นสีนวลๆเป็นสีของพระจันทร์ผิวของเธอนะคะ You look at her eyes, they are emerald green, like radiant emeralds. ที่ตาของเธอก็จะเห็นเป็นสีเขียวมรกตนะคะ This is a device
นี่เป็นเครื่องมือ device เป็นอุปกรณ์ an interdimensional doorway portal. เขาเรียกว่าอะไรคะเป็นทางไปมิติอื่นนั่นเองนะคะเป็น portal เนาะ You see that she's holding her two hands up, palms out, fingers spread, and there's a gold light, greenish light around them glowing. เราจะเห็นมือของเธอยื่นออกมาข้างนอกข้างหน้านะคะแล้วก็มีพลังงานแสงสีเขียวรอบๆมือของเธอแล้วก็ส่งพลังงานออกไป You look back to the green beach and you realize that this device is charging that beach with energy. เราจากที่มือเราก็เลยมองไปที่ชายหาดนะคะแล้วทำให้เราได้เข้าใจว่ารูปปั้นรูปนี้นะคะเป็นรูปปั้นที่ส่งพลังงานสีเขียวไปยังชายหาดนะคะ Turellian is hovering above her head quite high, but we are in a circle around this 100-foot wide marble floor, looking right into her eyes, and you realize suddenly that you can see a woman, this very same woman, standing in a green energy field somewhere in the distance. เราเรียนลอยอยู่เหนือหัวของรูปปั้นนี้อยู่ที่สูงๆนะคะส่วนพวกเราเองเนี่ยก็คือลอยอยู่รอบๆเมื่อกี้พื้นหินอ่อนสีขาวที่หลุดสีความใหญ่ประมาณที่100 ฟุตนะคะแล้วเราก็มองเข้าไปที่ดวงตาของรูปปั้นตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นพลังงานใหญ่ๆทั้งเป็นพลังงานสีเขียวอยู่ในตาเธอนะ You can hear a soft electrical sound like the soft humming of bees. เราได้ยินเสียงเหมือนเสียงพึ่งบินอย่างเงี้ยนะคะเป็นเสียงของกระแสไฟฟ้าก็เลยเป็นเหมือนเสียงเหมือนพึ่งนะคะ Blended with the running water over the stones in a brook, in a little stream. รวมกับเสียงเหมือนเสียงน้ำไหลนะคะน้ำไหลในแม่น้ำ And then you realize you are now inside this statue in a huge green energy field, and she's standing in bare feet in the air, and so are you around her. แล้วเราก็มารู้ตัวอีกทีว่าตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในรูปปั้นของเธอแล้วนะคะแล้วเราก็ไปเจอเธอที่เป็นตัวจริงค่ะยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้นอยู่ในท่ามกลางพลังงานสีเขียว You look above the head of this woman and see this beautiful Atma, white core and all the layers just like you have, hovering there. เรามองไปที่ผู้หญิงคนนี้นะคะแล้วมองเหนือศีรษะมองเหนือหัวเธอขึ้นไปก็คือจะเห็นเป็นแอตมาแล้วเป็นแสงสีประกายก็คือว่ามีเห็นแสงสีอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็แถบสีต่างๆเนี่ยก็เราก็เห็นเหมือนกับที่แอตมาของเขามีเราก็มีเหมือนของเธอเลย Her name is Freshun Muntus. It's not an earth name. ชื่อของเขาคือชื่อ Fresh Moon Just ไม่ใช่ชื่อบนโลกนี้นะคะ And you see a man appear beside her, a little taller, ivory skin, green eyes, not green, violet colored eyes, standing beside her. เราจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่สวมหัวเธอยืนอยู่ข้างๆเธอนะคะสีผิวก็คือสีเหมือนคล้ายๆสีงาช้างนะส่วนตาจะเห็นเป็นตาสีม่วงนะคะ She has violet colored eyes as her real person inside this green energy field. แต่ตาของเธอที่เป็นตาสีม่วงที่อยู่ภายในพลังงานรอบๆตัวที่เป็นสีเขียว Violet, not something you would find in a human being on earth. ตาสีม่วงไม่ได้เราไม่สามารถจะหาตาสีม่วงได้นะคะสำหรับคนบนโลกนี้ They are both known as master teachers. ทั้งทุกคนรู้จักกันดีว่าเป็น master teacher นะคะ And then you look beside them, the man points with his right hand, and you see a big world form in this green energy, and you can see that it has no polar ice caps. แล้วผู้ชายเนี่ยนะคะก็คือว่าชี้ไปที่ด้านหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วอยู่ๆก็คือว่าปรากฏว่าเห็นเป็นดาวดวงหนึ่งที่ดาวใหญ่มากเลยนะคะที่ปรากฏอยู่ในพลังงานสีเขียวที่อยู่รอบตัวพวกเรา It has little continents all over it and oceans all around it, that it's 4 times bigger than Earth. เราก็จะเห็นเป็นเกาะเป็นทวีปเนี่ยนะคะเยอะแยะอยู่แล้วนะคะอยู่ในดาวดวงนี้นะคะซึ่งดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราประมาณ4 เท่า There are little dome cities positioned all over that planet, geometrically spaced apart. แล้วเราก็เห็นเป็นโดมนะคะอยู่ไปทั่วๆเลยในทวีปที่อยู่บนดาวดวงนี้นะคะ Then you see 3 moons the size of Earth at different distances circling this planet. แล้วเราก็เห็นดวงจันทร์ของดาวดวงนี้ที่มีขนาดเท่าโลกของเรานะคะ3 ดวงที่หมุนอยู่รอบๆดวงดาวนี้
There are no polar ice caps on any of those three worlds, and there are dome cities on them as well. ไม่มีหิมะปกคลุมบนภูเขาบนขั้วโลกที่ดาวดวงนี้นะคะ Out in the far distance, you can see in this green energy field that this planet and its moon circles a trinary sun system. เรามองไปไกลๆนะคะเราจะเห็นว่าดาวดวงนี้มีดวงจันทร์3 ดวงถ้าเรามองไปไกลก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์เขาก็มี3 ดวงเหมือนกันเขาเป็นระบบที่มีดวงอาทิตย์3 ดวง This means there is a giant blue-white star in the center. There's one the size of our yellow sun circling further out, and a little distance further a red dwarf. คือดวงจันทร์ของเขาเนี่ยนะคะจะมีดวงใหญ่สีน้ำเงินแล้วก็จะมีดวงจันทร์พระอาทิตย์ของเขาจะมีดวงใหญ่สีน้ำเงินนะคะแล้วดวงสีส้มน่ะก็คือว่าจะมีขนาดเหมือนดวงอาทิตย์ของเราสีเหลืองนะคะและอีกดวงหนึ่งก็คือเป็นดวงสีแดงที่จะหมุนรอบๆพระอาทิตย์ดวงใหญ่สีน้ำเงินนี้ Some scientists on Earth today know that most of the star systems out there have trinary or binary, meaning 2 or 3 suns that planets circle. นักวิทยาศาสตร์ของเราของคนบนโลกเราก็รู้อยู่นะคะว่ามีระบบสุริยะหรือระบบดวงดาวเนี่ยบางที่เนี่ยที่มีระบบที่มีดวงอาทิตย์2 ดวงหรือ3 ดวง They are showing you a planet called Zientronomon 1. วันนี้ดาวที่เราเห็นนะคะเรียกว่าดาวเซียนทรานามังวันนะคะ which is located on the other side of the Milky Way galaxy from us. ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะของระบบทางช้างเผือกของเรานะคะระบบเดียวกันแต่อยู่คนละด้านกันกับโลกเรา They are showing you what their bodies look like that are stationed on that planet. เขาปรากฏรูปร่างลักษณะของเขาเพื่อให้พวกเราเห็นว่าเขามีรูปร่างลักษณะอย่างไรที่เวลาที่เขาอยู่ที่ดาวของเขา In other words, they've left that planet, their bodies are standing there with eyes open, on automatic, and they are here, showing you an energy form that looks just like them with who they are as the Atma hovering above their heads. สิ่งที่เขาทำนะคะก็คือว่าตัวตนด้วยบอดี้ของเขาเหมือนพวกเราที่นั่งอยู่ในโรงแรมอย่างนี้ค่ะแต่บอดี้ของเขาอยู่ที่ดาวยืนอยู่ที่ดาวของเขาแต่เขาก็มาปรากฏร่างของเขาที่เป็นพลังงานเหมือนที่พวกเราเป็นพลังงานนะคะให้พวกเราเห็นว่าพวกเขามีลักษณะแบบไหน And then you suddenly find yourself circling Turelian high above the forest, this jungle, looking down on this statue. แล้วเราก็จู่ๆเราก็คือไปลอยอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะที่ลอยอยู่เหนือต้นไม้ต้นปาล์มในป่าแถวนั้นนะคะขึ้นไปลอยอยู่เหนือรูปปั้นขึ้นไป You look and see that snow-covered mountain in the distance and the dome city nestled at the left side of it, at its base. เรามองไปที่ภูเขาที่มีหิมะปกคลุมอยู่นะคะแล้วก็มีโดมบริเวณที่มีโดมอยู่ตรงนั้นทางฝั่งซ้ายจากภูเขานะคะเราก็มองเข้าไปบริเวณนั้น Now we're moving around Turelian towards the mountain until we stop to hover above this huge domed covered city. ตอนนี้เราลอยเข้าไปนะคะเราขยับไปใกล้กับภูเขานะคะแล้วเราก็อยู่ตอนนี้คือเราอยู่ใกล้บริเวณที่มีโดมเยอะๆนะคะ You look up the mountainside and see 2/3 of the way up towards the summit is an oval cavern out of which is pouring a huge emerald green luminous waterfall that's dropping thousands of feet down a sheer cliff face. จากฐานของภูเขานะคะเรามองขึ้นไปประมาณ2/3นะเราก็เห็นเหมือนกับมันมีเขาเรียกเหมือนถ้ำไหมคะไม่รู้ว่าอะไรเป็นช่องอยู่นะคะเป็นแบบกลมๆนะคะโอโว่เนาะเป็นวงรีหน่อยนะคะแล้วก็มีน้ำที่เป็นแบบสีเขียวๆน้ำเงินเนี่ยตกลงมาจากบริเวณนั้นคือเป็นเหมือนกับเป็นน้ำตกไหลลงมา You look down and wonder where that waterfall goes, and you see that it disappears in a thick blue-green forest that surrounds in a curve the backside of that mountain. Backside of the dome, rather. Backside of the dome city. เราก็ไปมองน้ำที่เราสงสัยว่าแล้วน้ำมันจะไหลไปสิ้นสุดตรงไหนนะคะน้ำก็คือว่าตกลงมาจากที่เราเห็นนะคะข้างบน2/3ของภูเขาตกลงมาอย่างข้างล่างที่เป็นป่าอยู่หลังป่าต้นไม้ที่เป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะป่าหนาแน่นนะคะแล้วน้ำนี้ก็ไหลไปอยู่ในบริเวณหลังที่เป็นโดมที่มีโดมอยู่ You can see that it becomes a river that winds in the distance through the jungle and empties into that emerald green sandy bay into blue-green ocean water, and there's Turelian standing up to his knees, smiling at you.
แล้วเราก็เห็นเลยนะคะน้ำก็คือไหลไปตามทิศทางเหมือนกับทางกองตัวเป็นแม่น้ำไหลไปด้านหลังป่าต่างๆเหล่านี้แล้วก็โดมนะคะแล้วก็ไหลออกไปสู่ชายหาดไปยังทะเลแล้วเราก็หันไปเห็นแคนาเดียนขึ้นอยู่ในทะเล You look up above the cavern opening for the waterfall and see a oval, pure-cut tunnel with dome-shaped lights going down inside the mountain, like a tunnel that leads in a spiral down inside the mountain. เรามองไปที่ช่องที่เป็นโอโม่รูปแสงเมื่อกี้นะคะแล้วข้างในนั้นเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับมีโดมอยู่แล้วมันก็คือจะนำพวกเราลงไปยังข้างล่างของภูเขานี้ลงไปในภูเขานี้ That goes through a special tunnel that connects to this parallel dimension of Earth, to the Earth you're familiar with, to the interior of Mount Shasta in Northern California. จากช่องตรงนี้นะคะที่เป็นที่เรามองเห็นเป็นวงแล้วก็เหมือนกับข้างล่างเนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นวงลงไปใช่ไหมคะซึ่งวงเนี่ยเชื่อมต่อเราเรียกว่าเป็น parallel world ไม่ใช่เป็น doorway นะคะที่เชื่อมต่อระหว่างภูเขาที่เราเห็นมายังMount Shasta ที่อยู่ในโลกของเราณโลกปัจจุบันนี้ของเรา There is a galactic interdimensional alliance of free worlds base, an extraterrestrial base, stationed there inside that hollowed out interior of an extinct volcano. ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะพอเรามีการเชื่อมต่อจากวงเนี่ยนะคะลงมาในบริเวณนั้นเราก็จะเห็นเหมือนกับที่เหมือนกับก็คือเป็นที่กาแล็กติกเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นนะคะที่อยู่บนฐานใกล้ๆกับเหมือนกับบริเวณที่เหมือนกับมีลาวาอยู่นะคะจริงๆแล้วมันไม่มีแล้วนะแต่เป็นฐานที่เราเข้าใจว่ามี It's manned by a man and a woman from another part of the galaxy, and it was built there in 1908. ไอ้ฐานที่เห็นที่อยู่ที่ภูเขาเมาส์แชสตาเนี่ยนะคะถูกสร้างขึ้นมาก็คือด้วยต่างดาวต่างมิตินะคะพูดถึงนะตั้งแต่ปี1908นะคะ Then you look to the dome city below us. แล้วก็เรามองไปที่เมืองโดมนะคะที่อยู่ข้างล่างเราลงไปเมื่อกี้ Then you find we're in a huge green grassy field looking up through this transparent dome, and you can see the green ocean, green blue ocean water in the distance. You can see the snow-covered mountain, and you look over to the western side of this dome and you see three four-sided golden pyramids in a triangular formation around a long oval ivory-colored dome. ที่เขาเรียกว่าโดมซิตี้ตรงนี้นะคะที่เรามองลงเมื่อกี้เราอยู่ที่ถึงเป็นข้างในภูเขาแล้วลงมาไปที่เบสข้างล่างใช่ไหมคะแล้วเราก็มองลงมาที่โดมซิตี้ที่โลกที่คู่ขนานที่3ตรงนี้อยู่นะคะแล้วเราก็จะเห็นพีระมิดนะที่อยู่ด้านฝั่งซ้ายมี3อันที่วางตัวเรียงกันเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ถัดจากโดมออกไป There are trees out in the grass field that look like very tall weeping willow trees with luminous leaves. ตรงในบริเวณตรงนั้นนะคะที่เป็นพีระมิดเราจะเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าเป็น weeping trees นะคะลักษณะหนึ่งก็จะเป็นแล้วก็ใบของเขาจะเหมือนช้อนนี่นะคะ You look down and you realize you're standing, all of us, in a long row and out in the grass, Torellians in a circle, and coming up this ivory-colored marble pathway is a being about 6 feet tall. You can see that we're standing out in a circle around Torellian on this lavender-colored grass, and there is a white marble pathway leading from a blue-green emerald lake, and a person is walking towards us. ก็ในบริเวณที่เราเห็นเป็นต้นไม้เนี่ยนะคะวิ่งถึงแล้วมันก็จะมีบริเวณเป็นเหมือนต้นลาเวนเดอร์สีม่วงๆนะคะแล้วมันก็จะเหมือนเป็นทางเดินออกไปแล้วก็จะเห็นเหมือนจะมีใครเดินมาหาพวกเรานะคะ As he approaches, he's 6 feet tall, has long, shiny black hair to his shoulders. His skin is like pale blue skin, like a moonstone, and emerald green eyes, slightly pointed ears like an elf, slightly grayed at the temples, in an elegant single-piece gown, and he raises his right hand. ทางเดินเมื่อกี้
กี้ที่อธิบายให้ฟังนะคะที่กลับไปจากห้องน้ำคือในโรงเรียนนี้ก็คือเป็นทุ่งหญ้านะคะแล้วเราก็จะเห็นเหมือนเป็นทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็มีทางเดินมีผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินมาหาพวกเราลักษณะก็คือมีผมก็จะสีดำเป็นประกายนะคะแล้วก็ผิวออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะแล้วก็ดวงตาสีเขียวนะคะกำลังเดินมาหาพวกเรามายังพวกเรา You can see little webs between his fingers, very just slight. And he lifts his neck and you can see 3 little gill slits here. You wouldn't even notice they were there unless he lifted his neck. He is a human. Humans on Earth could actually mate with this being and his race called Oceanan. They are from a mostly water-covered world. ที่เราเห็นเราสังเกตเข้าไปที่มือนะคะเราเรียกว่าเป็นเว็บไม่ถึงเหมือนถ้าเกิดว่ามันมีระหว่างนิ้ว2นิ้วมันแบบมีเนื้อออกเขาเรียกอะไรไม่รู้นะไม่กล้าไม่ออกอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำนะคะคือเราต้องใช้ตรงนี้แล้วที่ใต้คางของเขาก็คือมีแหลม3 อันนะคะแล้วก็เพราะว่าเขาอยู่อาศัยอยู่ใต้น้ำนะคะนั่นแหละเขาก็คือลักษณะเนี่ยคือเป็นมนุษย์เหมือนเรานะคะแต่ว่าสีผิวต่างจากเราลักษณะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะคะ He's smiling, he's very kind, he's very wise. He's showing you his actual body form that is more than 500,000 years old unaged. เขายิ้มให้กับพวกเรานะคะด้วยความรักด้วยความเมตตาประมาณแบบนั้นนะคะแล้วก็อายุของเขาเนี่ยมากกว่า 500,000 ปีแล้วนะคะ This is a race of beings that are human that learned or evolved over time out in the universe to breathe underwater or on land. ที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์หนึ่งนะคะที่ได้มีการวิวัฒน์กันขึ้นมานะคะแล้วก็เขาได้วิวัฒน์เนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะไปอยู่ใต้น้ำได้หรือมาอยู่บนพื้นดินก็ได้เช่นกัน He will communicate with each one of you individually telepathically, and he tells you his name is Opellum. Opellum. แล้วเขาก็สื่อสารทางจิตกับพวกเราทุกคนนะคะบอกว่าเขาชื่อโอเพลวัมนะคะ This is one of many races that work in this dome city from across the Milky Way galaxy. เป็นหนึ่งเผ่าพันธุ์ในหลายๆเผ่าพันธุ์นะคะที่ทำงานอยู่ในดวงตรงนี้นะคะจากการจากเครื่องสภาอะไรต่างๆก็จะเป็นตัวแทนอยู่ในที่นี้ด้วยนะคะ There's another being approaching from behind him, a little shorter. His name is Dom. มีอีกหนึ่งนะคะมีอีกคนหนึ่งนะคะก็คือมาปรากฏตัวหลังจากโอเพลัมนะคะชื่อของเขาคือดอม He's a very advanced scientist. เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่วิวัฒน์มากที่ก้าวหน้าก้าวหลังมากๆนะคะ The Oceanian people are known to have the greatest crystalline-based science in the universe. เป็นชาวโอเชียนันนะคะซึ่งโอเชียนันจะรู้ในจักรวาลเนี่ยก็จะรู้จักกันดีว่าเป็นเขาเรียกเป็นคริสตัลเบสนะคะก็คือร่างกายจะเป็นคริสตัลเบสที่วิวัฒน์มากๆ Well, in the Milky Way galaxy, at any rate. อยู่ในระบบทางช้างเผือกของเราค่ะ Terrellians people, the Sayrays, who are much more ancient, were the masters of crystalline science long before the Oceanians even developed space travel. อย่างทอร์เรนเองเนี่ยก็คือก้าวหน้าวิวัฒน์ไปกว่าโอเชียนาอีกเยอะมากๆเลยนะคะก็เป็นมาสเตอร์ในเรื่องของทางด้านคริสตัลไลน์เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีนะคะหรือว่าในบอดี้ของเขาเนี่ยก็วิวัฒน์ต่างจากโอเชียนาไปหลายปีล้ำไปมากๆเลย Terrellian was one of the early master teachers or mentors of who was considered to be Master Opellum. โอเพลัมเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นมาสเตอร์นะคะเป็นมาสเตอร์คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ When you look to these trees, you begin to see a flock of birds fly out of them. They look like blue jays about 1.5 feet long. They have rainbow-colored feathers through the whole spectrum of light and big blue eyes and 2 sets of bird wings, one above the other. เราจะเห็นนกนะคะบินออกมาจากต้นไม้นะลักษณะที่เขาบอกว่าเหมือนนกฝรั่งมันจะเป็นบลูเจย์ก่อนนะคะแล้วก็สีของนกเนี่ยเหมือนจะเป็นสีเป็นหลายๆสีเป็นแถบสีรุ้งแต่ว่าปีกของเขาเนี่ยจะเป็นปีกเขาเรียกว่าปีก2 ชั้นนะคะมี2ใน1ข้างมี2ปีกนึกภาพออกไหมคะอย่างนั้นนะคะความยาวประมาณครึ่งหรือนิดๆนะคะ
each one of these birds, male and female, are going to fly up in front of each of your face, about a foot away, and speak with you. They have vocal cords. นกเนี่ยนะคะก็คือจะบินมาอยู่ตรงหน้าพวกเรานะคะนกแต่ละตัวนกก็คือจะบินมาอยู่ตรงหน้าพวกเราแต่ละคนนะคะห่างไปประมาณ1 ฟุตนะซึ่งพวกเขาสามารถจะส่งเสียงร้องออกมาได้ They're welcoming you to this specific Galactic Alliance domed city. เขามาต้อนรับพวกเรานะคะพวกเรามาอย่างที่เขาเรียกว่ากาแล็กติกอย่างนี้นะคะทำงานอยู่ They are birds, not human. พวกเขาเป็นนกไม่ได้เป็นคนเหมือนมนุษย์ They are telepathic. They have a photographic memory. Look above them, you'll see the Atma hovering there, spherical, just like you. พวกเขาก็สามารถจะสื่อสารทางจิตนะคะมีความทรงจำและสามารถเหมือนกับเห็นทุกอย่างเป็นภาพได้หมดเลยแล้วเขาก็มีแอตมาที่อยู่เหนือร่างกายก่อนเข้าไปเหมือนที่แอตมาที่เรามีของเรากันนะคะที่เราเป็นกันนะคะ There are many types of beings from other worlds who work in this domed city. There are little ivory-colored dome dwellings, and woven between them are little ivory-colored pathways that surround the lake. ที่โดมซิตี้นี้นะคะมีหลายเผ่าพันธุ์เลยนะคะที่ทำงานอยู่โดยแต่ละโดมเนี่ยที่วางอยู่มันจะมีทางเชื่อมต่อที่เป็นเหมือนกับเป็นทางเดินเหมือนกับทางเดินหินอ่อนสีขาวและเชื่อมต่อกันอยู่นะคะ The back half in a curve of this dome has a mountain range, miniature mountain range, with little snow caps and little waterfalls trickling down its side that empty into that lake. ที่ด้านหลังซึ่งที่เป็นทางโค้งนะคะก็เราจะเห็นเป็นภูเขาที่มีหิมะตกอยู่นะคะแล้วก็เป็นแม่น้ำที่ออกเป็นสีฟ้าๆเขียวน้ำที่ตกลงมาจากภูเขาเนี่ยไหลออกมาเป็นแม่น้ำก็ไหลลงไปสู่ทะเล There are different types of human beings with different skin colors and height, different eyes, different ears, that inhabit or work in this place. There is no negative nature of any kind here. ที่โดมซิตี้ที่นี่นะคะก็คือมีหลายเผ่าพันธุ์มีความสูงต่างกันผิวพรรณหน้าตาอะไรต่างๆกันเนี่ยนะคะแต่ว่าเขาสามารถจะทำงานอยู่ด้วยกันได้ The beings here do not have subconscious minds, unfortunately, like people on Earth do, through which they can be misdirected or influenced in a negative way. บีอิงที่นี่นะคะเขาไม่มี subconscious เหมือนคนบนโลกของเราที่อะไรก็มากระตุ้นมาทำให้เกิดอะไรขึ้นกับเราก็ได้นะคะเพราะพวกเขาจะอยู่กันพวกเขาอยู่กันแบบเขาเที่ยวกับเราอะนะคะ Every one of them knows how to assist beings like us, like you on Earth, to be free of the effects of the subconscious mind, if you ask them. พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะช่วยพวกเราได้ยังไงนะคะที่เรามี subconscious กันอยู่นะคะแต่ว่าเราให้เราขอพวกเขาได้ It's up to you. คือแล้วแต่พวกเรานะถ้าพวกเราขอเขาก็จะช่วยถ้าเราไม่ขอเขาก็ไม่ช่วยนะคะ They are not and will not help you in a way where they would invade your mind or eavesdrop or invade your privacy. This isn't how pure telepathy works. สิ่งที่เขาจะช่วยนะคะมาช่วยเนี่ยคือเขาไม่ได้เข้ามาอ่านจิตอ่านใจหรือมาทำอะไรพวกเรานะคะไม่ได้มีแบบนั้นนั่นคือเขามาช่วยด้วยคือด้วยการเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกับครูบาอาจารย์เขาเข้ามาช่วยดูแลโดยไม่มายุ่งกับการตัดสินใจในชีวิตส่วนตัวอะไรพวกเรานะคะ No matter what you think you are on Earth, the body you have or the troubles you have, these beings will always see you as the spherical Atma, the real soul that you are, hovering above that body. ไม่ว่าเราบนโลกเนี่ยเราจะเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงลักษณะแบบไหนยังไงนะคะแต่ว่าพวกเขาอ่ะจะมองเราด้วยการเป็น being ตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนไม่เกี่ยวกับตัวตนบนโลกนะคะเขามองตามความเป็นจริง Dom is telling you all telepathically, and Torellian's still in the background standing tall and smiling, that this world and its moon, its live moon, are going to be used as a prototype. And when the time is right, it'll be superimposed over the world you're familiar with, and that barren moon will have life on it. ดอมที่อยู่ด้านหลังของโอเปรัมนะคะบอกพวกเราทุกคนว่าดาวนี้โลกนี้นะคะและดวงจันทร์นี้จะเป็นแบบอย่างก็คือจะเป็นต่อไปจะเป็นแบบอย่างให้กับโลกและดวงจันทร์ของเรานะคะว่าเราจะเป็นเหมือนดาวนี้ดวงจันทร์นี้ลักษณะคือมีสิ่งมีชีวิตไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่ว่าคือลักษณะบรรยากาศต่างๆจะเหมือนดาวต่างๆเหมือนที่นี่ค่ะ
And these are the wonders we can find in just the third higher parallel dimension of the physical universe, where there exists a different earth than the one you know. จริงๆแล้วก็คือว่าที่นี่ก็คือเป็นโลกคู่ขนานที่อยู่เหนือจากโลกของเรานั่นเอง You're going to find yourself now suddenly in space, surrounding Turelian where we started, looking on your familiar Earth with polar ice caps and a barren moon. แล้วทันใดนั้นเราก็เห็นตัวเราเองนะคะที่อยู่รอบๆทะเลที่อยู่ลอยอยู่เหนือชั้นบรรยากาศโลกนะคะ When you look on Earth, you find yourself surrounding Turelian, standing about a mile up in the atmosphere, and the light coming from each one of you is actually brightening the air. Doesn't matter if it's day or night on Earth, it's brighter because you're there. เราเห็นที่เมื่อกี้เรายืนแบบรอบๆของทะเลนะคะที่เราลอยอยู่เหนือโลกขึ้นไปประมาณไมล์กว่าเราจะเห็นเป็นแสงสีขาวนี่ก็คือว่าสว่างรอบๆตัวเรานะคะ Then you realize that you are hovering near the ceiling, all of you, of this hotel, and there is still a man and a woman, beautiful, standing beside you, smiling, from another world, from the Galactic Alliance. Understand that they are in ships that patrol the solar system where Earth is, and that 4 couples man those ships about 30 feet across. 3 couples run it while one sits in the back and leaves their body to join us here. แล้วเราก็เห็นพวกเราเนี่ยนะคะก็คือลอยอยู่เหนือเพดานของโรงแรมนี้นะคะแล้วข้างๆพวกเราก็ยังเป็นคู่สามีภรรยาที่ประกบพวกเราอยู่นะคะซึ่งพวกเขาเองก็คือเป็น being ที่คอยบินสำรวจโลกของเราอยู่นะคะโดยที่ในยานแต่ละลำเนี่ยจะมีทั้งหมด4 คู่3 คู่ก็คือว่ายังดูแลและบังคับเรื่องของการบินอยู่แต่อีกคู่หนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะคะก็คือเหมือนกับไปนั่งเป็นแทรนส์อยู่ด้านหลังเพื่อออกเดินทางกับพวกเราเพื่อไปช่วยพวกเราในการควบคุมแผนนั่นเอง Look down on your body kindly that's sitting there in that chair in the hotel. ให้มองกลับมายังร่างของเรานะคะที่นั่งอยู่เราดีด้วยความรัก The man and the woman standing beside you with the spheres, the real round atmas hovering above them, vanish. And you look down on your body and you endeavor to bring the awareness of this journey to a brain and nervous system and body to enlighten it, because it never had this experience on Earth. เรามองมาที่ร่างกายของเราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นี้นะคะคู่สามีภรรยาที่ประกบอยู่ข้างเราตอนนี้นะคะเขาก็หายไปนะคะแล้วเราก็คือกลับมาเห็นตัวตนของเรานะคะแล้วเราให้นำประสบการณ์เมื่อตะกี้นะคะเข้ามาอย่างร่างกายแล้วก็สมองของเราเพื่อเป็นการปรับสมองแล้วก็ระบบเส้นประสาทกล้ามเนื้อเส้นประสาทในร่างกายของเรา Enlightenment means that you're bringing light and sound of a higher awareness to the body and personality and brain that you grew up with on this earth and expanding its capabilities. Enlightenment นะคะก็คือในความหมายก็คือเราเอาแสงและเสียงนะคะมายังในร่างกายของเราแล้วเราสามารถที่จะขยายพลังงานจากแสงนี้ออกไปยังโลกต่อไปได้อีก You can see a little golden white light of energy coming from the white core of your being down through the body form that looks like you, made of pure energy, perfect 36, into the pineal gland, the center of the brain of the body you have on Earth that's asleep still. And it moves out through the electromagnetic field, the aura, and continues. เราจะเห็นว่าไอ้ตรงแกนกลางตัวตนพลังงานของแต่ละคนเนี่ยนะคะเป็นพลังงานสีขาวทองนะคะมีการเหมือนกับสว่างขึ้นมาเนาะแล้วก็มีการส่งพลังงานจากตรงกลางนั้นมายังร่างกายของเรานะคะแล้วก็มีการส่งออกนอกจากร่างกายของเราขยายไปยังบรรยากาศโลกรอบๆโลกรอบๆตัวเราและรอบโลกนะคะ This energy moves through the true nature of our being, through the body on Earth, and continues out for the benefit of all life, and it constantly is in motion. พลังงานนี้คือส่งตรงมาจากข้างบนนะคะตรงมายังแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็มายังร่างกายของเราที่เป็นบอดี้ที่เป็นแบรนด์ก็ตรงออกไปยังโลกทั้งหมดเลยนะคะ When you're ready, open your eyes in the hotel. Take several deep breaths.
Relax, shake your shoulders, get up, stand around, sit down, move around, feel comfortable. ขยับแขนขาได้ลุกขึ้นได้นะคะ The advantage of remembering more when you put your body to sleep at night is obvious. เอ่อ I'll say that again. When you're awake here, the challenge is to remember as much of that journey as you can here in the hotel. คือพวกเราตื่นหมายถึงว่าเราอยู่กันที่ด้วยการที่โรงแรมนี้นะคะพอเรากลับมาจากจูนี่เนี่ยเราสามารถที่จะจดจำได้รายละเอียดที่เราไปไหนมาไหนกันมาได้ This is recorded, so it will be up on Perry's YouTube channel, and you can play it back from beginning to end again later. สกอตได้บันทึกเอาไว้แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวสกอตจะส่งไฟล์มาให้แพรรี่เพื่อลง YouTube นะคะซึ่งพวกเราสามารถที่จะไปฟังได้อีกนะคะไปออกจูนี่ได้อีก You're probably all anxious to get up and get around and maybe go eat lunch or do something, right? Yes Okay. You might want to say that to them. โอเคสกอตบอกว่าโอเคเดี๋ยวก็คือพวกเราสามารถจะลุกเดินแล้วก็เดี๋ยวไปเบรกไปอะไรกันได้นะคะมีอะไรจะคุยกับสกอตก็ได้แป๊บนึงเดี๋ยวต้องถามว่า It only gets better from here. มีอะไรจะคุยจะถามไหมคะ I want to wish you all a great conference and wonderful, good experiences. Thank you for having me here. สกอตบอกว่าขอบคุณขอให้ทุกคนมีอะไรคะมีได้ประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้เรียนรู้นะคะมันแปลไม่หมด Perry, can you move the camera over everyone so I can see them all? Just briefly. Just pan the room from left to right so I can connect with everyone a little bit. Yeah? Mechanic of camera is coming. Just so I can see everybody there, because it's not quite big enough to see everyone. Hi. Okay, now I can see everybody. Let's go over to the middle. And now the other side. All the way so I can see everyone. All the way. There, okay. There's the last person. Okay. Well, have a great time. I'll see you all later. Tell them that, Perry. บอกว่าขอให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีนะคะแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เราไปเจอกันทางหน้าเราจำไม่ได้โอเค Scott thank you so much Thank Bye, you. bye for See you now. next time bye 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 bye, Perry.